เข้าโค้งนะครับผ่านรถใหญ่หลีกห่างจากรถใหญ่นะครับแล้วก็กลับมาที่ตรงกลางเลนแล้วก็ด้านหน้านี้นะครับมืดๆเปิดไฟสูงให้ดูนะครับนี่สว่างดีเลยนะครับส่องเข้าไปที่ต้นไม้นี่ครับช่วงโค้งแล้วก็เปิดไฟสูงลองปิดไฟสูงดูนะครับเนี่ยถึงแม้จะไม่มีไฟสูงก็สว่างดีนะครับสามารถใช้ระบบช่วยขับได้ด้วยนะครับฝนตกหนักขนาดนี้เนี่ยคราวนี้เราค่อยๆขึ้นโค้งนี้ไม่ได้ลองหยุดแล้วนะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งลงไปลึกๆเนี่ยมีเสียงล้อปีให้ได้ยินอีกเล็กน้อยนะครับถึงแม้จะอยู่ในโหมด normal นะเมื่อกี้ความเร็วประมาณ40หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วผมกดคันเร่งลงไปสุดนะครับสวัสดีครับผมก๊อฟ CG Go วันนี้อยู่กับ J คู่ Fight EV และจะพาขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่รวมถึงไปทดสอบขึ้นเขาให้ได้ดูกันนะครับคราวก่อนเนี่ยเราพาขับจากกรุงเทพไปกำแพงเพชรเพื่อดูการใช้พลังงานรวมถึงการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับทริปนี้จะเป็นการขับในเส้นทางประจำของเรานะครับกรุงเทพเชียงใหม่และก็ดอยอ่างขางมาดูกันว่าจะใช้เวลาชาร์จระหว่างทางกี่นาทีรวมถึงไปถึงแล้วเนี่ยขึ้นเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับทริปนี้ไปคนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีปูนไปทั้งหมด12ถุงอยู่ด้านท้าย6ถุงนะครับแล้วก็มีสัมภาระกระเป๋าเสื้อผ้านะครับอุปกรณ์กล้องอีกนิดหน่อยอยู่ตรงกลางนะครับอีก4ถุงตรงนี้นะครับวางเรียงกันทั้งหมด4ถุงแล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับตรงจุดนี้อีก2ถุงรวมเป็นทั้งหมด240กิโลกรัมนะครับแทนน้ำหนักผู้โดยสารแบบนั่งเต็มคันเราจะได้ดูเรื่องการใช้พลังงานแบบเดินทางด้วยผู้โดยสารเต็มคันเหมือนเดินทางแบบครอบครัวเลยนะครับทริปนี้เชงไม่ได้ไปด้วยเพราะฉะนั้นจะมี2ถุงนี้เพิ่มเข้ามาพอเราบรรทุกน้ำหนักเพิ่มที่ด้านท้ายนะครับตอนนี้รวมๆอยู่ด้านโซนท้ายเนี่ยประมาณ200กิโลด้านท้ายเนี่ยจะต่ำลงไปประมาณ1เซนนะครับวัดจากพื้นขึ้นมาถึงบริเวณจุดนี้ผ่านตรงเส้นกลางล้อตรงนี้นะครับศูนย์กลางล้อ74เซนส่วนล้อหน้าตอนนี้คือ75เซนติเมตรนะครับเราดูจากด้านข้างเนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าด้านท้ายเนี่ยมันจะต่ำลงกว่าด้านหน้านะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทางบนหน้าจอ461กิโลเมตรซึ่งบนหน้าจอนะครับผมเซตให้แสดงเป็นแบบ WLTC ไว้ถ้าแสดงเป็น Dynamic ระยะทางจะเพิ่มเป็น480กิโลเมตรนะครับสำหรับซอฟต์แวร์คันที่ผมนำมารีวิวให้ดูกันเนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวล่าสุดเหมือนกับรถที่ลูกค้าได้รับนะครับคันนี้ยังไม่มีภาษาไทยแล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าของลูกค้าที่แสดงตรงนี้เนี่ยเขาอาจจะแก้ให้ตรงแล้วก็ได้นะครับอันนี้มันยังเป็น WLTC แล้วก็ Dynamic นะครับแต่461กิโลเมตรทางแบรนด์เขาเคลมว่าเป็นมาตรฐาน NEDC นะครับส่วนตอนนี้ถ้าเรากดบนหน้าจอเนี่ย WLTC มันจะเป็น461กิโลเมตรตามที่เคลมเลยเดี๋ยวจะออกเดินทางตอนบ่าย2นะครับจะได้จับเวลากันง่ายๆว่าไปถึงเชียงใหม่ใช้เวลาทั้งหมดกี่ชั่วโมงรวมชาร์จนะครับจุดที่ออกเดินทางเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับทางขึ้นทางด่วนบางนาเลยนะครับอันนี้เป็นตู้ชาร์จของ MEA ซึ่งตั้งอยู่ในคอนโดนะครับผมแวะมาชาร์จตรงนี้เป็นจุดเดิมกับคราวก่อนที่พารีวิว J คู่ 5 EV นี้เลยนะครับรีเซ็ตทริปตรงนี้เรียบร้อยนะครับเป็น0กิโลเมตรแล้วก็จะมี after startup อันนี้เราจะต้องจอดรถไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็ล็อกรถไว้นะครับตัวระยะเวลาตรงนี้ก็จะถูกรีเซ็ตไปวันนี้เดี๋ยวเราลองดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบรวมตั้งแต่ after startup ซึ่งก็คือตั้งแต่ start นะครับพอขับออกจากจุดชาร์จมานะครับขับต่อมาอีกนิดเดียวเนี่ยข้างหน้าก็จะเป็นจุดสำหรับเลี้ยวขึ้นทางด่วนด่านบางนาแล้วนะครับออกเดินทางบ่าย2วันศุกร์นะครับโชคดีนะว่าจุดเนี้ยรถยังไม่ติดมากนะปกติแล้วเนี่ยช่วงบ่ายๆนะครับแล้วยิ่งวันศุกร์นะติดมาตั้งแต่ด่านเลยนี่รถเคลื่อนตัวมาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็น่าจะเริ่มติดหลังจากนี้นะก็ยังดีนะครับคือเราจะต้องเสียเวลาช่วงนี้ไปเนี่ยนานหน่อยนะวันนี้เนี่ยกะว่าจะลองทำเวลาดูนะครับแบบว่าเร็วสุดๆกับคันนี้แล้วแบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเนี่ยใช้เวลาในการเดินทางจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ทั้งหมดกี่ชั่วโมงนะครับโหมดที่ใช้ในการขับเป็นโหมด normal นะครับแล้วก็ผมตั้งรีเจนไว้ที่ระดับ1ซึ่งจะเป็นรีเจนแบบเบาสุดเวลาที่ขับเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารถไหลๆดีนะครับไม่ได้มีอาการรีเจนแรงแล้วก็
หน้าขมำแบบ Regen High นะครับเทียบความเร็วบนหน้าจอและ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนหน้าจอ GPS อยู่ประมาณ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับมาถึงถนนสายเอเชียแล้วนะครับเลี้ยวเข้ามาเนี่ยเจอฝนตกหนักเลยวันนี้โชคดีนะครับออกจากบางนาบ่าย2เนี่ยรถไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะมาถึงตรงนี้ใช้เวลาไป56นาทีนะครับกับระยะทาง62กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 85% นะครับใช้ไปแล้วทั้งหมด 15%คิดออกมาเป็นต่อ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.3 กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้เนี่ยช่วงที่อยู่บนโทเวย์ก็จะเป็นความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ขับแบบทดสอบการใช้พลังงานในช่วงแรกแล้วนะครับก็จะใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าการจราจรเอื้ออำนวยนะครับแต่ตอนนี้ยังลดเยอะอยู่เลยนะความเร็วที่ใช้ก็80ยังไม่ถึงเลยนะครับทุกทีถ้าเป็นการทดสอบอัตราการใช้พลังงานนะครับช่วงสัก120 กิโลเมตรแรกเนี่ยมันจะมีการทดสอบความเร็ว80ความเร็ว100เพราะฉะนั้นจะประหยัดกว่าถ้าเราขับ120ตั้งแต่แรกอีกนิดนึงนะครับวันนี้เนี่ยจะลองขับแบบ120ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเมื่อกี้ช่วงบนโทเวย์เนี่ยถ้ามันโล่งจริงๆก็มี120แต่จะขับให้ไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับดูความเร็วไม่เกินกฎหมายกำหนดในการเดินทางจากกรุงเทพไปถึงเชียงใหม่นะครับระหว่างที่ฝนตกผมตั้งที่ปัดน้ำฝนด้านหน้าไว้เป็นออโต้นะครับบางช่วงเนี่ยก็รู้สึกว่าความเร็วในการปัดช้าไปหน่อยนะครับถ้าตั้งเป็นออโต้แต่ถ้าเราตั้งไว้ที่ระดับต่ำความเร็วในการปัดจะอยู่ประมาณนี้นะครับในระดับโลที่เป็นต่ำสุดที่เขาให้ปรับมันยังปัดเร็วกว่าออโต้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเซตเป็นไฮอันนี้แบบแรงสุดแล้วนะครับก็คือมี3ระดับออโต้โลไฮไฮก็จะเป็นแบบปัดเร็วตลอดเลยนะครับแล้วก็ผมจะลองปรับเป็นออโต้ให้ดูเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นออโต้เนี่ยรู้สึกว่ามันปัดช้าไปหน่อยนะครับตอนนี้มาได้90กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็เราพ้นฝนหนักๆมาแล้วนะหลังจากนี้น่าจะบรรยากาศปลอดฝนแล้วนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยเมฆค่อนข้างน้อยตอนนี้ก็3:25 นาทีนะครับพาแวะมาดูตู้หัวเว่ยของ Spark EV นะครับที่อยู่ในปั๊มบางจากก่อนแยกที่จะไปตากฟ้านะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูที่ป้ายตรงนี้เลยไปอีกนิดนึงเนี่ยก็คือแยกเพื่อออกไปตากฟ้าสำหรับเดินทางไปน่านทางนู้นนะครับตอนนี้เนี่ยเอาตู้มาติดตั้งแล้วนะครับเราจะต้องรอเขาเอาหลังคาที่เป็นหลังคาของตู้นะครับแล้วก็เป็นพวกป้ายของ Spark EV มาติดตั้งแล้วก็น่าจะใช้งานได้นะครับตู้ Power Unit ตรงนี้ก็ตั้งแล้วก็ตัวนี้เป็นฝั่งตู้หัวจ่ายนะครับกำลังไฟรวมคือ240กิโลวัตต์ถ้าชาร์จ4คันหาร4นะครับก็จะเหลือคันละ60กิโลวัตต์แต่ถ้ามีคันไหนเนี่ยเริ่มชาร์จช้าลงนะครับเหลือ20กิโลวัตต์กำลังไฟที่เหลือเนี่ยมันสามารถเอาไปใส่ให้คันที่ชาร์จอยู่ได้นะครับหัวจ่ายแต่ละหัวกระแสไฟจ่ายได้สูงสุดที่300แอมป์เลยนะครับก็เป็นข้อดีสำหรับรถที่เป็น400โวลต์นะครับมาชาร์จกับตู้นี้เนี่ยพอเป็น300แอมป์คูณกับ400โวลต์รับกำลังไฟได้สูงสุดก็คือ120กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็นรถ400โวลต์มาชาร์จกับตู้รุ่นนี้ถึงแม้จะเป็นชาร์จคันเดียวได้สูงสุดก็จะอยู่ที่120กิโลวัตต์นะครับแต่ถ้าเป็นรถ800โวลต์รับกำลังไฟได้เต็ม240กิโลวัตต์ถ้าชาร์จคันเดียวนะครับอันนี้เป็นบริเวณรอบๆปั๊มนะครับในปั๊มนี้เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันแล้วก็จะมีห้องน้ำรวมถึงร้านกาแฟอินทนินอยู่ทางนู้นนะครับตั้งใจจะทำเวลานะครับแต่ว่าพอเห็นสถานีชาร์จใหม่ๆเนี่ยก็พาแวะดูก่อนน่าจะจอดจุดนี้ไปได้สักเกือบ10นาทีนะครับมีแวะไปเข้าห้องน้ำด้วยผมถ่ายให้ดูเลยนะครับช่วงขับออกจากปั๊มนี้แล้วก็เป็นแยกที่ไปตากฟ้านะครับเนี่ยครับออกจากปั๊มมาปุ๊บก็จะเป็นช่องเลนสำหรับซ้ายเพื่อไปตากฟ้าแล้วนะครับที่จะขับไปทางพิษณุโลกไปน่านนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 59% นะครับขับมาแล้ว167กิโลเมตรตอนนี้ความเร็วเฉลี่ยเราตกลงมาอยู่ที่72กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเวลาจอดเนี่ยผมจะไม่กดดับเครื่องเลยนะจะพยายามไม่ให้มันรีเซ็ตค่านะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 14.9 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับขับมาได้200กิโลเมตรพอดีเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่ชัยนาทแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย
เหลือ 49% นะครับระยะทางที่จะวิ่งได้โชว์บนหน้าจอบอกว่าจะวิ่งได้อีก226กิโลเมตรความเร็วที่ใช้นะครับก็คือ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าทางแบบโล่งๆเนี่ยก็120เป็นหลักเลยนะครับแต่ถ้ามีรถเยอะหน่อยก็ตามสภาพการจราจรวันนี้คือใช้ความเร็วแบบเต็มที่เลยนะครับก็คือ120เป็นหลักเดี๋ยวเราดูนะว่าจะทำเวลาได้สักขนาดไหนกันนะครับแค่ผ่านแถวๆชัยนาทเนี่ยก็แวะไปแล้ว1ปั๊มเพื่อทำการถ่ายสถานีชาร์จใหม่นะตอนแรกกะว่าจะไม่พักเลยนะครับกะว่าจะไปพักช่วงระหว่างที่ชาร์จจะได้ประหยัดเวลาอันนี้เราเสียเวลาไปประมาณ10นาทีละพอพูดเพลินนะครับความเร็วขึ้นไป127แล้วเพราะว่าขับตามคันหน้านะเดี๋ยวเราขับให้ไม่เกิน120เป็นหลักนะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวผมเลี้ยวซ้ายออกไปเลี่ยงเมืองนครสวรรค์แล้วนะครับสำหรับใครที่ขับไปนครสวรรค์เนี่ยก็ตรงไปทางเลนด้านขวาระยะทางจากกรุงเทพนะครับมาถึงจุดนี้236กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 40% นะครับตรงนี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์แบตคร่าวๆนะครับสำหรับใครที่จะขับ J-Cool 5 EV จากกรุงเทพแล้วเข้าไปที่เมืองนครสวรรค์นะครับถ้าขับเร็วกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยแบตก็น่าจะเหลือสัก 30-35% นี่แหละครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมก็ขับมาแบบ120เป็นหลักเลยนะครับก็จะมีในช่วงแรกนะครับที่เจอฝนตกหนักๆสักประมาณ 20-30 กิโลเมตรที่ใช้ความเร็วต่ำหน่อยนะครับแล้วก็ช่วงรถติดในกรุงเทพขับเลยเลี่ยงเมืองมาประมาณ10กิโลเมตรนะครับจะมาเจอปั๊มบางจากหนองเบนที่นี่มีจุดชาร์จของ Spark EV นะครับแล้วก็มีหัวชาร์จทั้งหมด6หัวชาร์จกำลังไฟรวมที่นี่อยู่ที่600กิโลวัตต์นะครับโอ้โหวันนี้รถชาร์จกันเต็มเลยแบตเตอรี่เราเหลืออีก 35% นะครับขับมาได้259กิโลเมตรผมยังไม่ชาร์จจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขับให้แบตเหลือน้อยกว่านี้แล้วค่อยชาร์จนะครับถ้าเราชาร์จจุดนี้เนี่ยแล้วแบตเตอรี่มันขึ้นไปถึง 80% กำลังไฟเนี่ยมันจะเริ่มช้าลงแล้วนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยผมว่าจะขับไปให้แบตเหลือน้อยๆนะครับอาจจะต่ำกว่า 20%หรืออาจจะชาร์จที่ EV Hub ก็ได้แล้วเราก็ขับต่อไปอีกสักประมาณ200กิโลเมตรนะครับเพื่อไปถึงอำเภอเถินจังหวัดลำปางแล้วค่อยชาร์จอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเป็นการเดินทางตามปกตินะครับแบตเตอรี่เหลือ30กว่า%เนี่ยเราจะแวะกินข้าวแวะชาร์จที่จุดนี้ก็ได้นะครับคืออันนี้เป็นการเดินทางแบบทำเวลารวมชาร์จให้ได้น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปชาร์จช่วงแบตเตอรี่ที่เหลือเปอร์เซ็นต์น้อยๆนะครับเราจะได้กำลังไฟแรงๆแบบยาวๆเลยถ้าผมชาร์จจาก 35% เนี่ยแล้วเดี๋ยวแบตเตอรี่มันก็ขึ้นไปแป๊บเดียวอ่ะ 60% นะครับหรือ 80% ทีนี้จากจุดนี้เนี่ยเราขับมาได้260กิโลเมตรถ้าจะขับไปถึงที่เถินระยะเนี่ยมันยังเยอะอยู่ซึ่งมันจะใช้เวลาชาร์จนานแต่ถ้าเราแวะกินข้าวไปด้วยนะครับก็ปล่อยให้ชาร์จเต็ม 100% ก็ได้แล้วก็ค่อยขับยาวๆไปเถินก็ได้เหมือนกันนะครับจากจุดนี้เนี่ยขับไปอีกประมาณ40กิโลเมตรนะครับก็จะไปถึง EV Hub ผมว่าไปถึง EV Hub แบตเตอรี่เราอาจจะเหลือ 25% นะครับเดี๋ยวประเมินกันอีกทีนะว่าจะชาร์จที่ EV Hub หรือผมจะขับเลยไปอีกนะครับไปชาร์จที่กำแพงเพชรถ้าเราแวะที่ EV Hub ข้อดีคือหัวชาร์จเยอะนะครับแล้วก็ตู้ชาร์จเยอะชาร์จได้กำลังไฟแรงแน่ๆแต่ถ้าไปต่อจากนั้นแล้วจะไปชาร์จตู้ Elex หากว่าไปถึงมีรถอีกคันมาชาร์จแชร์กันก็ได้กำลังไฟช้าลงนะครับมาถึง EV Hub กำแพงเพชรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 21% แล้วผมลองกดดูสถานีชาร์จด้านหน้าเนี่ยมันอาจจะต้องลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราแวะชาร์จที่นี่ก่อนละกันอย่างน้อยเนี่ยมีอยู่4ตู้นะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 21% นะครับระยะทางที่เราขับมา 306.9 กิโลเมตรก็เท่ากันกับรอบก่อนเลยนะครับ307กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ย77กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ดูที่ตรงนี้ after start ขับมาทั้งหมด3ชั่วโมง58นาทีนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.1 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับวันนี้เราใช้ความเร็วสูงกว่าครั้งก่อนนะครับไม่ได้มีการเทสการใช้พลังงานแต่แบตเตอรี่เนี่ยเหลือต่างกันแค่ 2% นะครับคราวก่อนมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลือ 23% รอบนี้เหลือ 21%ต่างกันแค่ 2% เองทั้งที่วันนี้ขับใช้ความเร็วสูงเป็นส่วนใหญ่นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 21% นะครับตอนนี้ขึ้นมา 23% ละ
กำลังไฟอยู่ที่97กิโลวัตต์นะครับแล้วมันจะรับประมาณ90กว่ากิโลวัตต์แบบนี้ได้ไปจนถึงแบตเตอรี่ 60% เลยนะครับคราวก่อนได้ทดสอบชาร์จให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ถ่ายช่วงชาร์จให้ดูเยอะนะครับเดี๋ยวผมจะไปหากินข้าวรอแล้วนะครับสำหรับเรื่องการชาร์จเนี่ยสามารถดูได้จากคลิปก่อนเลยนะครับคันนี้เนี่ยสามารถคงกำลังไฟ90กว่ากิโลวัตต์ได้จนถึง 60% เลยนะครับถือว่าการชาร์จของคันนี้ทำได้ดีเลยทดสอบชาร์จจากแบตเตอรี่ 10-80% ใช้เวลาแค่34นาทีนะครับชาร์จมา25นาทีนะครับจากแบตเตอรี่21-73%กำลังไฟตอนนี้เหลืออยู่แค่59กิโลวัตต์นะครับอันนี้เป็นปกติของรถคันนี้นะจะรับได้90กิโลวัตต์ขึ้นไปก็คือช่วงแบตเตอรี่ต่ำกว่า 60% ลงไปนะครับพอแบตเตอรี่สูงๆเนี่ยกำลังไฟจะเริ่มช้าลงแล้วก็พอ 80% จะช้าลงไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราชาร์จแค่ 80% ก็พอแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยรถมาชาร์จค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีลูมินมาชาร์จด้วยแล้วก็เรียกว่าเต็มแทบทุกช่องชาร์จเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างเราที่ชาร์จอยู่ตอนนี้เป็น BMW iX นะครับชาร์จเต็มทุกช่องชาร์จเลยนี้นะครับมาดูที่กำลังไฟนะครับช่วงที่ชาร์จเนี่ยผมดูผ่านในแอปมานะครับถึงแม้ว่าจะมีอีกคันหนึ่งเนี่ยมาชาร์จพร้อมกันผมยังคงรับกำลังไฟได้ต่ำสุดที่90กิโลวัตต์นะครับช่วงแบตเตอรี่ต่ำกว่า 60% แสดงว่าตู้นี้เนี่ยถ้ามีรถชาร์จ2คันพร้อมกันนะครับเขาแบ่งให้คนละครึ่งคนละ90กิโลวัตต์ตอนนี้เนี่ยกำลังไฟผมลงมาเหลือ60กิโลวัตต์แต่ว่า BM เนี่ยเขาก็ยังรับได้แค่90กิโลวัตต์นะครับเรียกว่าแบ่งครึ่งกันไปเลยคนละ90กิโลวัตต์ดูที่รายละเอียดนะครับอันนี้เป็นของ BM รับได้อยู่ที่89กิโลวัตต์นะครับชาร์จแบตเตอรี่จาก21ขึ้นมา 81% นะครับใช้เวลาไปทั้งหมด30นาทีค่าชาร์จ331บาทนะครับชาร์จช่วงออนพีคค่าไฟหน่วยละ 8.4 บาทนะครับค่าไฟก็จะสูงหน่อยแล้วก็เราจะต้องไปชาร์จอีกครั้งหนึ่งแถวเถิดนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยรถที่เดินทางกันค่อนข้างเยอะนะผมอาจจะดูว่าถ้าตู้ชาร์จระหว่างทางว่างก็อาจจะแวะชาร์จก่อนนะครับเมื่อกี้ชาร์จเสร็จมีคุยกับ FC อยู่แป๊บหนึ่งนะครับก็จะเดินทางไปเชียงใหม่เหมือนกันก็คือที่ใช้ BMW iX นะครับที่ชาร์จคู่กันอยู่พอดีแต่เดี๋ยวเขาจะไปแวะพักที่ตากก่อนนะครับเลยไม่ต้องชาร์จนานเท่าที่ดูแต่ละจุดชาร์จที่ผ่านมาวันนี้นะครับบริเวณไหนที่เป็นหับเนี่ยรถชาร์จกันเยอะเลยนะครับทั้งที่หนองเบนแล้วก็ EV Hub ชาร์จแทบจะเต็มทุกช่องชาร์จแปลว่าเดี๋ยวไปถึงที่เถิดเนี่ยช่องชาร์จอาจจะเต็มก็ได้นะครับอันนี้เป็นกึ่งเหมือนเทศกาลนิดนึงนะครับเป็นช่วงหยุดยาว3วันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมลองดูนะครับช่วงก่อนจะถึงตากเนี่ยมันก็จะมีตู้ชาร์จหรือเลยตากออกไปนิดนึงก็มีตู้ชาร์จถ้าแบตเตอรี่เริ่มเหลือน้อยเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงก็อาจจะแวะชาร์จก่อนนะครับเผื่อไว้ว่าถ้าไปถึงจุดชาร์จไม่ว่างอย่างน้อยเรายังมีแบตสำรองที่จะวิ่งไปจุดหน้าต่อได้นะครับเวลาบนทริปตรงนี้เนี่ยถึงแม้เราจะจอดแล้วก็ใส่เกียร์ P เขานับต่อไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้4ชั่วโมง38นาทีแล้วคือถ้าเราไม่ดับเครื่องเนี่ยเวลานับต่อไปเรื่อยๆรวมถึงความเร็วเฉลี่ยนะครับมันก็จะต่ำลงตอนที่มาถึงเนี่ยมันอยู่ประมาณ76กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ลงไปเหลือ66กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่านับรวมเวลาที่เราจอดรถไปด้วยนะครับทำให้ความเร็วเฉลี่ยเนี่ยต่ำลงไปอีก J คู่ 5 EV นี่ไฟหน้าสว่างดีนะครับขวามือเนี่ยเป็น BYD Scion 6 นะครับเดี๋ยวผมลองขับเทียบกันให้ดูแล้วดูไฟหน้านะครับแสงสว่างไฟหน้าของ J คู่ 5 EV นี่เหมือนจะสว่างกว่าด้วยนะครับและสำหรับ J คู่ 5 EV นะครับเนื่องจากถ้าเราบรรทุกหนักเนี่ยด้านท้ายมันจะต่ำลงน่าจะเชิดขึ้นนะครับจะต้องมาปรับไฟให้ก้มลงสัก 1-2 สเต็ปนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราบรรทุกมาหนักขนาดไหนไม่งั้นไฟจะไปแยงตารถคันด้านหน้านะครับตอนนี้เนี่ยผมปรับให้ก้มต่ำลง1สเต็ปแล้วนะครับสำหรับไฟหน้ากดมาที่รูปรถนะครับแล้วก็มาที่เมนู Quick Control นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดตอนนี้เนี่ยผมปรับให้ไฟด้านหน้าเนี่ยก้มต่ำลงมาอยู่ที่ระดับ1นะครับถ้าเป็นระดับ3เนี่ยจะเป็นต่ำสุดนะครับมาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับระยะทางรวมอยู่ที่426กิโลเมตร
ขับมาจาก EV Hub เนี่ยประมาณ118กิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 45% ใช้ไป 36% นะครับ 1% เนี่ยขับได้ประมาณ 3.2 กิโลเมตรความเร็วที่ใช้เนี่ย120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับสำหรับการขับในวันนี้ตั้งแต่คราวก่อนแล้วนะครับที่ผมได้ลองทดสอบดูความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้ก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรนะครับประมาณ 2.8 ถึง 3 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับเส้นทางนะครับยิ่งทางนี้มีการขับขึ้นทางชันนะครับคือความสูงเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอพวกขึ้นเขาขึ้นเนินด้านหน้าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยก็ให้ประมาณไว้เลยนะครับว่าจะขับได้ประมาณ 2.8 ถึง 3 กิโลเมตรเมื่อกี้ที่เฉลี่ยออกมาได้ประมาณ 3.2 กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ 1% เนี่ยเพราะว่าบางช่วงก็ขับความเร็ว100นะครับมีการชะลอความเร็วแต่ถ้าเป็นการขับแช่ความเร็ว120ตลอดเวลานะครับอันนั้นน่ะจะต่ำกว่า3กิโลเมตรนะครับส่วนถ้าเป็นความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบตเตอรี่ 1% ก็จะได้ระยะทางประมาณ 4-4.5 กิโลเมตรขับออกจากตัวเมืองตากมาประมาณ17กิโลเมตรนะครับจะมีปั๊ม PT อยู่วันนี้จะต้องเปลี่ยนสเต็ปการชาร์จนิดนึงนะครับถ้ามีตู้ว่างเราก็จะชาร์จก่อนหัวด้านขวายังว่างนะครับหัวด้านขวาเนี่ยจะรับกำลังไฟได้90กิโลวัตต์เดี๋ยวลองเสียบชาร์จดูก่อนนะครับวันนี้รถไฟฟ้าเดินทางค่อนข้างเยอะนะก็จะปรับเปลี่ยนแผนไปนะครับถ้าตู้ชาร์จว่างเนี่ยเราก็แวะชาร์จก่อนถ้าแบตเราเหลืออยู่ในระดับที่ชาร์จแล้วเร็วนะครับอย่างเช่นตอนนี้เหลืออยู่ 40% ก็เดี๋ยวดูกันว่าจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่นะครับจากแบตเตอรี่ 40% นะครับตอนนี้เรารับกำลังไฟได้ที่89กิโลวัตต์ก็เกือบ90นะครับสำหรับตู้ Elex 150กิโลวัตต์เนี่ยถ้าชาร์จคู่กัน2คันนะครับหัวขวาจะได้กำลังไฟสูงสุดที่90กิโลวัตต์แล้วก็หัวซ้ายสูงสุดที่60กิโลวัตต์นะครับตอนนี้ชาร์จคู่กันอยู่กับ MG EP และเราจะรับกำลังไฟได้90กิโลวัตต์จนถึง 60% นะครับเพราะฉะนั้นระดับ 80-90 กิโลวัตต์ไม่ได้ถือว่าช้าเลยนะครับถ้ามีตู้ว่างอย่างนี้ก็ชาร์จไปก่อนนะครับถ้าเป็นการเดินทางช่วงวันหยุดยาวหรือว่าเทศกาลนะครับชาร์จไป9นาทีนะครับจากแบตเตอรี่40ขึ้นมาที่ 60% แล้วผมก็พอที่ 60% นะครับแล้วค่อยไปชาร์จต่อสถานีหน้านะครับค่าชาร์จจากแบตเตอรี่40ขึ้นมา 60% 100 บาทนะครับค่าชาร์จที่นี่หน่วยละ 7.5 บาทถูกกว่าก่อนหน้านี้นะครับที่ EV Hub ราคา On Peak เนี่ยหน่วยละ 8.4 บาทถ้าไม่ได้แวะชาร์จที่นี่นะครับแล้วเราขับยาวไปถึงที่เถินเลยตอนไปถึงแบตอาจจะเหลือน้อยไปหน่อยนะอย่างน้อยตอนนี้เราได้เพิ่มมา 20% นะครับถ้าไปถึงที่เถินแล้วมีรถชาร์จอยู่เนี่ยเรายังมีแบตที่จะวิ่งไปหาสถานีชาร์จต่อนะครับหรือว่าถ้าไม่ทำเวลานะชาร์จแบตที่นี่เนี่ยให้ขึ้นไปสัก 80-90% ถ้าไม่ได้ขับเร็วมากนะครับไปถึงเชียงใหม่ได้เหมือนกันดูแสงสว่างไฟหน้าผ่านกล้องตัวกลางนะครับตอนนี้เป็นช่วงทางโค้งไฟหน้าคันนี้สว่างดีมากเลยนะครับดูความสว่างที่ส่องออกไปทางด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ผมจะเปิดไฟสูงให้ดูนะครับสว่างดีเลยนะคันนี้ยังไม่มีไฟสูงอัตโนมัติมาให้นะครับจะต้องกดเปิดไฟสูงเองผมลองขับชิดด้านข้างซ้ายให้ดูนะครับเนี่ยดูไฟหน้านะครับอันนี้ผมปรับให้ต่ำลงมา1ระดับแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นช่วงที่ขับลงเนินหน้าเราจะทิ่มลงนะอันนี้ทำให้ระยะไฟที่ส่องเนี่ยใกล้เข้ามาที่ตัวรถแต่ถ้าเป็นในระดับปกตินะครับแสงสว่างไฟหน้าเนี่ยส่องไปได้ไกลดีเลยนะครับขับมาถึงที่เถิดแล้วนะครับระยะทาง522กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 35% นะครับจากล่าสุดที่เราชาร์จขึ้นไป 60%ผมยังไม่ได้แวะชาร์จที่เถิดนะครับพอดีว่ามีรถชาร์จอยู่1คันวันนี้จะลองขับไปก่อนนะครับดูว่าเราจะไปแวะชาร์จอีกครั้งหนึ่งที่ไหนบริเวณนี้จะเริ่มมีทางโค้งค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดใช้งานระบบช่วยขับที่เป็นระบบ Adaptive Cruise Control แล้วก็ Lane Centering นะครับกดสัญลักษณ์รูปพวงมาลัยด้านซ้ายมือตรงนี้ที่มีตัว A นะครับเป็นการเปิดใช้งานผมเซตความเร็วไว้ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลองดูช่วงเข้าโค้งตรงนี้
เข้าโค้งจะมีการชะลอเบรกลงบ้างนะครับแต่ว่า เขาขับไปใกล้รถคันนั้นนะโอเคกลับมาให้รถควบคุมให้แล้วนะครับผมยกมือไว้ใกล้ๆพวงมาลัยนะครับดูช่วงที่เข้าโค้งตรงจุดนี้มีหน้าจอนะครับมีข้อความขึ้นมาบอกว่าระบบที่ช่วยให้ห่างออกจากรถคันใหญ่เนี่ยทำงานนะครับช่วงเข้าโค้งอันนี้ผมแค่เอามือประคองไว้ที่พวงมาลัยนะครับแต่ว่ารถเนี่ยเป็นคนเข้าโค้งช่วงเข้าโค้งก็ถือว่าพอใช้งานได้อยู่นะครับมีการชะลอความเร็วระหว่างโค้งนะครับแล้วก็ดูบริเวณจุดกลับรถตรงนี้นะครับจุดกลับรถยังไม่มีอาการเป๋ออกไปตามลูกศรที่พื้นนะครับด้านหน้าเดี๋ยวจะผ่านรถใหญ่นะครับสังเกตที่หน้าจอถ้าเขาเข้ามาใกล้เนี่ยจะมีข้อความขึ้นมาบอกนะครับอันนี้ไม่มีมีข้อความขึ้นมาบอกแล้วนะครับรถก็จะเคลื่อนออกไปทางขวาไปชิดเส้นจราจรทางด้านขวานะครับให้ห่างจากรถใหญ่แล้วก็กลับมาอยู่ที่เลนกลางคันนี้ถ้าเราปล่อยมือออกจากพวงมาลัยแค่แป๊บเดียวนะครับก็จะมีข้อความขึ้นมาเตือนรวมถึงถ้าเป็นทางตรงๆแล้วเราจับพวงมาลัยแบบนิ่งๆนะครับเขาจะไม่รู้ว่าเราจับอยู่จะต้องเตือนให้เราแบบจับพวงมาลัยก็จะต้องหักพวงมาลัยนิดนึงนะครับให้รถเขารู้ว่าเรายังจับอยู่ที่พวงมาลัยเวลาที่เปิดไฟเลี้ยวนะครับก็จะเป็นการยกเลิกระบบเลนเซนเตอร์ลิงไปชั่วคราวปรับระยะห่างจากคันหน้านะครับปุ่มด้านซ้ายและด้านขวาของสัญลักษณ์พวงมาลัยที่มีตัว A นะครับแต่เขาขับมาใกล้ๆคันหน้าก่อนนะแล้วก็ค่อยๆเบรกเข้าไปนะครับรู้สึกได้ถึงอาการที่แบบพุ่งเข้ามาหาคันหน้าแล้วก็เบรกชะลอความเร็วนะครับกลับมาทดลองช่วงโค้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับลองดูอีกสักครั้งหนึ่งเซตความเร็วไว้ที่120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผ่านบริเวณที่เป็นขยายเลนออกไปนะครับเพิ่มจาก2เป็น3ผ่านไปได้แล้วก็เข้าโค้งนะครับผ่านรถใหญ่หลีกห่างจากรถใหญ่นะครับแล้วก็กลับมาที่ตรงกลางเลนด้านหน้านะครับจะเป็นโค้งซ้ายเราลองดูโค้งซ้ายด้านหน้าอีกทีหนึ่งเจอรถใหญ่อยู่ไกลๆนะครับก็มีข้อความขึ้นมาบอกว่าระบบหลีกห่างจากรถใหญ่เนี่ยทำงานนะครับเข้าโค้งผ่านมาได้นะครับก็โดยรวมก็ถือว่าใช้ได้นะดูจุดข้างหน้านี้นะครับจุดข้างหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยรอดกันนะครับโอ้โห ผมเสียวเองต้องหักพวงมาลัยนะครับคือจุดนี้เนี่ยน้อยคันนะครับที่จะผ่านได้มันแบบมาที่ความเร็วสูงแล้วก็เข้าโค้งนะครับตรงจุดนี้ผมให้รถกลับมาควบคุมนะครับสังเกตที่สัญลักษณ์พวงมาลัยสีฟ้าตรงนี้ดูโค้งขวานี้นะครับชะลอความเร็วลง120ลงเหลือประมาณ100แต่ว่ามีอาการไปเหยียบเส้นเลนด้วยนะครับถ้าเป็นโค้งหนักๆบางทีก็จะมีอาการแบบนี้นะครับโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าพอใช้งานได้นะครับทางโค้งเนี่ยสามารถเข้าโค้งให้เราได้เรียกว่าเกือบจะเนียนเลยแหละแต่ยังมีอาการแบบที่เห็นเมื่อกี้นะครับถ้ามาแรงๆมากในบางโค้งเขาก็ไปทับเส้นเลนตรงกลางนะครับก็เอาไว้ช่วยงานในเวลาที่ขับทางไกลนะครับบางครั้งต้องการผ่อนคลายหน่อยก็เปิดใช้งานระบบช่วยขับชั่วคราวนะครับขับมาถึงที่ศพปราบนะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะเป็นปั๊ม PT เดี๋ยวผมจะกลับรถไปชาร์จนะครับจุดกลับรถห่างประมาณ500เมตรนะครับป้ายตรงนี้บอกว่า300เมตรขับเลยมานิดนึงแล้วนะครับถือว่าจุดกลับรถไม่ไกลนะครับกลับไปเนี่ยจะเจอปั๊ม Caltech นะครับซึ่งมีจุดชาร์จของ PEA 120 กิโลวัตต์อยู่ด้วยนะครับถ้าเป็นช่วงแบบนี้นะครับจุดชาร์จในเส้นทางที่เรากำลังเดินทางไปเนี่ยมีรถชาร์จเยอะเราก็ใช้วิธีกลับรถมาชาร์จนะครับบางจุดเนี่ยจุดกลับรถไม่ได้ไกลเลยเรายอมขับมาอีกจุดหนึ่งถ้าจุดชาร์จว่างๆแบบนี้นะครับ Caltech จะมี PA ไม่มีใครชาร์จนะครับ120กิโลวัตต์แต่จะเป็น200แอมป์คันนี้ไปชาร์จได้ประมาณ80กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเราไปชาร์จกับตู้
Elex 150 กิโลวัตต์แทนนะครับก็จะได้90กิโลวัตต์97 98นะครับถ้าได้ชาร์จคันเดียวแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 24% นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรับกำลังไฟได้แบบแรงๆจนถึง 60% เลยนะครับปรับเปลี่ยนจุดชาร์จนิดหน่อยนะครับปกติก็จะต้องแวะชาร์จอยู่ที่เถินนะครับแล้วก็กดปุ่มดาวตรงนี้เพื่อเปิดกล้องหน้านะครับตอนนี้ผมเซตปุ่ม Favorite ให้เป็นเปิดกล้องรอบคันสำหรับคันนี้เนี่ยเวลาจอดเราเอาหน้าเข้าก็จะต้องกดเปิดกล้องเองนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่พอร์ตชาร์จอยู่ด้านหลังเราถอยหลังเข้ากล้องรอบคันก็จะเปิดให้เวลาที่เราถอยหลังนะครับจากกรุงเทพมาถึงจุดนี้ระยะทาง559กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยตอนนี้75กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 18.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็ขับมาแล้ว7ชั่วโมง26นาทีแบตเตอรี่เหลืออยู่ 24% นะครับจากที่เราชาร์จมาที่ตาก 60% นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 24% นะครับผ่านไป1นาทีเพิ่มขึ้นมาเป็น 25% แล้วก็รับกำลังไฟได้เต็มๆเลยนะครับ97กิโลวัตต์ตรงนี้ที่ผมบอกนะครับเราขับให้แบตเหลือน้อยๆแล้วก็หาจุดชาร์จที่ไม่ได้มีใครชาร์จอยู่อันนี้ถ้ารีบนะครับแต่ถ้าไม่ได้รีบเนี่ยได้สัก 60-80 กิโลวัตต์เราแวะพักแวะกินข้าวชาร์จสักครึ่งชั่วโมงก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ผมแค่ทำเวลาแล้วก็เราจะต้องขับไปอีกระยะทางประมาณ135กิโลเมตรนะครับผมประเมินคร่าวๆนะครับถ้าขับด้วยความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ 1% มันจะวิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรอย่างน้อยเราจะต้องมีแบต 50% นะครับเดี๋ยวผมเผื่อไปอีกนิดนึงชาร์จขึ้นไปถึง 60% นะครับจาก27จนถึง 60% เนี่ยเราจะรับกำลังไฟได้90-97 กิโลวัตต์แบบนี้ไปตลอดเลยนะครับเดี๋ยวช่วงใกล้ๆ 60% เดี๋ยวพากลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับชาร์จมา9นาทีนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 47% แล้วก็ผมจะให้ดูที่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่ใช้งานรถไฟฟ้าแล้วนะครับผมจะแนะนำให้โหลดแอปสถานีชาร์จไว้ให้ครบเลยนะครับมีกี่สถานีชาร์จเนี่ยเผื่อว่าเวลาเราเดินทางไกลหรือไปบางจุดนะครับแล้วมันมีสถานีชาร์จจะได้ไม่ต้องไปโหลดหน้าตู้แล้วก็กว่าจะสมัครกว่าจะใส่ข้อมูลต่างๆนะครับโหลดไว้ให้พร้อมเลยอันนี้เป็นแอปหลักๆที่ผมใช้นะครับ PA EV Station Outervim นะครับมี Alexa แล้วก็ OneCharge Spark Level Charger แล้วก็ MEA EV นะครับอันนี้จะเป็นอันหลักๆแล้วก็จะมีอื่นๆย่อยนะครับพวก Galvanic แล้วก็ EA Anywhere Evo นะครับ Ion ก็มีสถานีชาร์จเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงแอปนี้นะครับ Plug EV ถ้าเป็น iOS เนี่ยจะมีเป็นแอปขึ้นมานะครับแต่ถ้าเป็น Android ให้เปิดเว็บไซต์เลยนะครับ www.pugev.com อันนี้เนี่ยจะเป็นรวมสถานีชาร์จนะครับผมกดตรงนี้ให้ดูแต่เท่าที่ดูตอนนี้นะครับของ Elex เนี่ยจะไม่ค่อยขึ้นนะครับแต่ว่าของสถานีชาร์จอื่นๆเนี่ยจะขึ้นหมดนะครับเราดูได้ง่ายเพราะว่าจะเป็นโลโก้ของสถานีชาร์จนั้นๆเลยระหว่างที่ขับมาที่ผมบอกไปนะครับผมก็จะคอยกดเช็คดูว่าสถานีชาร์จตรงไหนว่างเราก็จะปรับเปลี่ยนจุดชาร์จนะครับของ EV Station เนี่ยส่วนใหญ่คนจะไปชาร์จเยอะที่สุดนะครับเพราะว่ามีพวกร้านอาหารแล้วก็สามารถจองได้เขาก็จะแห่กันไปที่ EV Station แต่ถ้าเรารู้ว่ามีสถานีชาร์จอื่นๆเนี่ยเราก็ปรับเปลี่ยนไปจุดอื่นก็ได้นะครับเผื่อว่าจุด EV Station เนี่ยคิวยาวหรือจองกันเต็มเลยนะครับอย่างเช่นที่ผมขับวันนี้เนี่ยที่เถินมีรถชาร์จอยู่เยอะผมก็เปลี่ยนมาที่ศพปราบแทนนะครับขับมาถึงแบตเตอรี่ก็น้อยกว่าเดิมอีกนิดนึงนะครับทำให้รับกำลังไฟแบบแรงๆได้ยาวขึ้นนะครับอันนี้ก็สำหรับใครที่มาใช้งานรถไฟฟ้าแล้วนะครับลองโหลดแอปพวกนี้มาดูนะครับอีกแอปหนึ่งที่เขาใช้กันหลักๆก็จะเป็น Plug Share นะครับแต่ว่า Plug Share เนี่ยมันจะไม่ขึ้นเป็นโลโก้บอกคือเราจะต้องกดเข้าไปดูก่อนถึงจะรู้ว่าเป็นของสถานีชาร์จไหนพอเรารู้เสร็จแล้วปุ๊บค่อยกดไปดูที่แอปนั้นอีกทีนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะเราดูคร่าวๆก่อนถึงแม้เขาจะสามารถกดดูสถานะได้นะครับแต่ถ้าเอาชัวร์เนี่ยอย่างเช่น EV Station อันนี้เขาก็บอกนะครับว่าว่างอยู่หรือเปล่าหรือว่าถ้ามีคนชาร์จอยู่ก็บอกว่าชาร์จมาแล้วกี่นาทีแต่เราควรจะต้องเข้าไปเช็คจากแอปของสถานีชาร์จนั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความชัวร์ชาร์จมาแล้ว13นาทีนะครับจากแบตเตอรี่24ขึ้นมา 56% กำลังไฟเนี่ยอยู่ที่98กิโลวัตต์นะครับคันนี้เนี่ยคงกำลังไฟได้ดีจนถึงแบตเตอรี่ 60% เลยนะครับ
นี่เราชาร์จเป็นครั้งที่ 3 แล้วจะเห็นว่ากำลังไฟช่วงที่ต่ำกว่า 60%เนี่ยอยู่ 90 ถึง 98 กิโลวัตต์ตลอดเลยนะครับคิดว่าน่าจะใช้เวลาชาร์จไม่เกิน 15 นาทีนะครับสำหรับแบตเตอรี่ 24 ถึง 60% แล้วผมก็จะหยุดที่ 60% นะครับ 60% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จมา 15 นาทีและกำลังไฟเนี่ยลดลงเหลือ 65 กิโลวัตต์อันนี้เป็นปกติของแบตตัวนี้เลยนะครับค่าชาร์จแบตจุดนี้183 บาทนะครับจากแบตเตอรี่ 24 ขึ้นมาที่ 61% นะครับหน้าตู้เนี่ย 60% ในรถขึ้นเป็น 61% นะครับอาจจะเป็นช่วงปลายๆของ 60% พอดีนะครับแบตเตอรี่ 61% เนี่ยขับไปถึงที่เชียงใหม่ได้แล้วนะครับระยะทางอีกประมาณ135 กิโลเมตรเดี๋ยวดูจุดกลับรถนะครับเมื่อออกจากปั๊มตรงนี้แต่ว่าเราจะต้องผ่านด่านก่อนนะครับจะมีด่านตรวจอยู่ข้างหน้าสำหรับที่ปั๊ม PT ศพปราบนี้นะครับพ้นจากด่านตรวจแล้วเนี่ยถึงจะกลับรถได้จุดกลับรถเนี่ยห่างจากปั๊มอยู่ประมาณ700 เมตรนะครับแต่ว่ามีด่านถ้าเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะรอนานหน่อยเมื่อกี้น่าจะประมาณ 3-5 นาทีนะครับสำหรับผ่านด่านตรวจตรงจุดนี้ถ้าไม่มีด่านนี่คือเรียกว่าใกล้มากเลยนะครับผ่านปั๊มไป500 เมตรกลับรถแล้วก็ออกจากปั๊มมา700 เมตรกลับรถนะครับดูแสงสว่างไฟหน้าคันนี้กันนะครับไฟหน้าสว่างดีมากเลยนะครับตั้งแต่คราวที่แล้วที่ผมถ่ายให้ดูแล้วก็วันนี้เนี่ยเราขับในเส้นทางที่มืดเลยนะครับดูไฟหน้าของคันนี้ที่ให้มาก่อนหน้านี้ที่ผมได้ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้คือผมปรับให้ก้มลงมา1ระดับแล้วเพราะว่าเราบรรทุกหนักมานะครับหน้าเราจะเชิดขึ้นให้ปรับให้ไฟเนี่ยก้มลงสัก1ระดับกำลังโอเคเลยนะครับไม่ไปแยงตารถคันด้านหน้าให้เข้ามาที่เมนู Quick Control นะครับเลื่อนไปด้านล่างสุดที่ผมได้ถ่ายให้ดูผมจะปรับให้ก้มลงมาสุดนะครับอันนี้มันจะมาใกล้รถเราเลยนะครับเผื่อว่าเราบรรทุกหนักจริงๆหน้าเราเชิดขึ้นนะครับผมปรับเข้าไปที่ระดับ1นะครับระดับที่กำลังโอเคสว่างออกไปด้านข้างดีเลยนะครับทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาไฟสูงยังไม่มีไฟสูงออโต้นะครับเราจะต้องกดก้านไฟเพื่อเปิดไฟสูงดันออกไปจะเป็นการเปิดไฟสูงค้างไว้นะครับถ้าดึงเข้ามาหาตัวเป็นการเปิดไฟสูงแบบชั่วคราวนะครับเรียกว่าแสงสว่างเนี่ยถ้าตั้งระดับดีๆนะครับไฟสูงแทบจะไม่ต้องเปิดก็ยังได้เลยนะครับความเข้มของแสงเนี่ยถือว่าเข้มดีเลยแล้วก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้คือไม่มีฟิล์มนะครับเห็นแสงสว่างแบบเต็มๆเลยแล้วก็ด้านหน้านี้นะครับมืดๆเปิดไฟสูงให้ดูนะครับนี่สว่างดีเลยนะครับส่องเข้าไปที่ต้นไม้นี่ครับช่วงโค้งแล้วก็เปิดไฟสูงลองปิดไฟสูงดูนะครับเนี่ยถึงแม้จะไม่มีไฟสูงก็สว่างดีนะครับพอดีว่ามีการปรับชดเชยให้ไฟก้มลงมา1สเต็ปมันอาจจะดูต่ำไปนิดนึงโดยรวมเนี่ยไฟที่เขาให้มาผมว่าสว่างดีเลยครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,070 กิโลกรัมนะครับ 2,080 กิโลกรัมบรรทุกน้ำหนักมาเพิ่ม240 กิโลกรัมเหมือนนั่งเต็มคันนะครับมาถึงโรงแรมที่เชียงใหม่แล้วนะครับ 5:11 นาทีใช้เวลาไป9ชั่วโมง11นาทีนะครับเราออกเดินทางกันตอนบ่าย2โมงมาถึงที่นี่5:11 นาทีระยะทาง693 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรเวลาในทริปตรงนี้ก็บอกว่า9ชั่วโมง11นาทีพอดีนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 16% นะครับชาร์จล่าสุดจากที่ศพปราบแบตเตอรี่ 61% ลดมาเหลืออยู่ 16% แล้วก็ระยะทางเหลืออีก71กิโลเมตรนะครับมาดูที่หน้าจอกลางตอนนี้5:16 นาทีนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด9ชั่วโมง16นาทีอันนี้รวมกว่าจะเข้ามาจอดรถนะครับเรามาถึงโรงแรม9ชั่วโมง11นาทีนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.3 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับคันนี้เนี่ยถ้าใช้ความเร็ว110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะค่อนข้างกินไฟ
ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นรูปทรงของรถด้วยนะครับคราวก่อนที่เราเทสช่วงแถวถนนสายเอเชียนะเป็นพื้นราบเนี่ยถ้าความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงการใช้พลังงานก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับและคราวนี้เป็นการขับขึ้นทางภาคเหนือมีขึ้นพวกเนินขึ้นภูเขามาด้วยนะครับการใช้พลังงานก็จะสูงหน่อยความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่วันนี้ก็คือ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับตั้งแต่จังหวัดตากมาเนี่ยเรียกว่า120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยแล้วก็มาดูระยะทาง693.7 กิโลเมตรนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าเขานับรวมทั้งหมดเลยนะครับช่วงจอดรถชาร์จก็นับรวมเข้าไปด้วยมันเลยทำให้ความเร็วเฉลี่ยทั้งทริปเนี่ยอยู่ที่74 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็คือเวลา9 ชั่วโมง10 กว่านาทีนี่เองนะครับคราวนี้มาคำนวณค่าใช้จ่ายนะครับวันนี้เราแวะชาร์จไปทั้งหมด3 ครั้งครั้งแรกที่ EV Hub 331.38 บาทนะครับและอีก2 ครั้งที่ Elex by Egan นะครับ100แล้วก็183 บาทอันนี้เนี่ยผมลองบวกรวมกันแล้วนะครับ614 บาททีนี้ผมเอามาคำนวณรวมกับค่าชาร์จของที่นี่นะครับจะเป็นการชาร์จแบบคิดเหมาจ่ายนะครับต่อครั้ง350 บาทผมเสียบชาร์จไว้ตอนเนี้ยแล้วก็ตื่นมาตอนเช้าแบตเตอรี่เต็ม 100% นะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่15% 16% นะครับถ้าคำนวณคร่าวๆแล้วเนี่ยแบตที่เราจะต้องชาร์จกลับตอนนี้ก็อีกประมาณ50 กิโลวัตต์อเวอร์แบบยังไม่รวมลอสด้วยนะครับถ้าเราคำนวณไปชาร์จกับสถานีข้างนอกเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันรวมถึงอาจจะแพงกว่าด้วยแต่เราเสียบชาร์จกับโรงแรมไม่ต้องนั่งรอให้แบตเต็มแล้วก็ถอดหัวชาร์จนะครับค่าชาร์จคำนวณรวมที่นี่350 บาทเข้าไปด้วยแล้ว964 บาทหารกับระยะทางที่วิ่งมานะครับ693 กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ 1.39 บาทนะครับตัวเลขเนี่ยดูสูงขึ้นมาสักหน่อยเพราะว่าเขาใช้พลังงานค่อนข้างสูงนะครับ19 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรแต่ถ้าเป็นการขับอยู่ในระยะทางที่รถคันนี้สามารถวิ่งได้แล้วก็เสียบชาร์จที่บ้านเนี่ยก็จะถูกกว่านี้นะครับรวมถึงปกติเนี่ยผมไม่ได้ขับใช้ความเร็วสูงแบบครั้งนี้นะครับครั้งนี้เนี่ยต้องการจะทำเวลาเราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยแล้วก็ใช้ความเร็วช่วงท้ายนี้เรียกว่า120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยทำให้การใช้พลังงานถ้าเทียบกับคันอื่นๆที่ผมเทสแบบไม่ได้ทำเวลาอันนี้ก็อาจจะดูสูงกว่าปกติสักเล็กน้อยนะครับเสียบชาร์จเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังไฟที่เข้ารถอยู่ที่ 9.4 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จ8 ชั่วโมง36 นาทีจากแบตเตอรี่16ไปถึง 100% นะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ดับเครื่องทำให้เวลาที่คำนวณตรงนี้อาจจะเยอะกว่าเวลาที่เราดับเครื่องเล็กน้อยนะครับเพราะว่าตอนนี้เปิดแอร์อยู่ด้วยคิดว่าชาร์จจริงเนี่ยก็ไม่เกิน8 ชั่วโมงนะครับตื่นเช้ามาแบตเตอรี่ 100% เราก็ขับออกไปเที่ยวรอบๆเชียงใหม่ได้เลยนะครับมาดูข้อมูลนะครับวันนี้เนี่ยผมใช้แอปจับระยะทางมาตั้งแต่กรุงเทพเลยระยะทางบนแอปเนี่ยจับจาก GPS นะครับ694 กิโลเมตรกับตัวเลขบนรถเนี่ยเท่ากันเลยนะครับ693.7 ส่วนบนแอปที่ใช้การวัดค่ามาจาก GPS เนี่ย694 กิโลเมตรเวลารวมทั้งหมด9 ชั่วโมง 14 นาทีนะครับที่ผมกดหยุดแล้วก็เฉพาะเวลาที่เดินทาง8 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับความเร็วเฉลี่ยก็เท่ากันกับบนรถเลยนะครับประมาณ 74-75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนถ้านับเฉพาะความเร็วเฉลี่ยช่วงที่รถเคลื่อนที่นะครับก็83 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่ามันจะมีช่วงที่รถติดแล้วก็ขับช้าๆด้วยนะครับก็นับรวมเข้าไปตรงนี้จะมีความสูงให้ดูด้วยนะครับอันนี้เนี่ยตั้งแต่ออกจากกรุงเทพนะครับดูในกราฟเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเราค่อยๆเพิ่มความสูงขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาทางภาคเหนือนะครับมีขึ้นลงเขานะครับอันนี้น่าจะเป็นแถวตากลำปางนะครับแล้วก็ยอดสูงๆตรงนี้คือดอยขุนตาลนะครับขับขึ้นไปแล้วก็ขับลงมาที่ตรงนี้นะครับมีบอกข้อมูลตรงนี้ก็ทำให้เห็นได้ชัดขึ้นนะครับว่าเราขับขึ้นทางภาคเหนือมาตรงนี้นะครับจุดที่สูงที่สุดนะครับก็อยู่ที่562 เมตรนะครับช่วงที่ขับขึ้นดอยขุนตาลไปนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลความเร็วสูงสุดที่ใช้วันนี้นะครับ130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงที่เร่งแซงนะครับมาดูเวลาที่จะชาร์จเต็มอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ผ่านมาแค่ประมาณยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ
ตอนแรกบอกว่าจะใช้เวลาประมาณ8ชั่วโมง35นาทีผ่านไปครึ่งชั่วโมงลดลงมาเหลือ6ชั่วโมง44นาทีแล้วนะครับอันนี้เป็นเพราะว่าเขายังคำนวณไม่ตรงนะครับถ้าเราดับเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมว่ามันน่าจะคำนวณได้ตรงกว่านี้เพราะว่าความจุของแบตเตอรี่จาก 16% ถึง 100% เนี่ยมันสักประมาณ50กิโลวัตต์อาวร์นะครับถ้าเรารวม loss เข้าไปอีกสมมุติว่าใส่เข้าไปเยอะๆเลยนะครับว่า60แล้วมันชาร์จที่กำลังไฟ9กิโลวัตต์เนี่ยเต็มที่มันก็ใช้แค่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ96 54 97 63อย่างนี้ครับก็คิดว่าเวลาที่ชาร์จจริงๆเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายนอกแล้วก็ภายในรถนะครับตอนนี้จอดตากแดดไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งอุณหภูมิภายนอกนะครับคันนี้เป็นรถสีขาวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาโดนแดดเนี่ยมันจะไม่ร้อนมากเท่ากับรถที่เป็นสีเข้มสำหรับภายนอกนะครับจุดที่ร้อนๆที่เราเห็นในกล้องเนี่ยคือจุดที่มีสีดำนะครับตรงนี้เป็นสีดำก็จะดูดแสงมากกว่าบริเวณอื่นนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูภายในห้องโดยสารกระจกหน้ายังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับอุณหภูมิสูงสุดก็40กว่าองศาแล้วก็คอนโซลด้านหน้าที่แสงแดดส่องลงมาตรงๆเนี่ย50องศานะครับคราวนี้มาดูที่บริเวณม่านด้านบนนะครับที่กันแดดอุณหภูมิ52องศานะครับและเดี๋ยวผมลองเปิดม่านดูนะครับอุณหภูมิสูงสุดประมาณ58องศาอันนั้นเป็นบริเวณขอบๆนะครับถ้าเราเทียบกันดูระหว่างที่มีม่านนะครับม่านนี้ก็ลดอุณหภูมิลงได้ประมาณน่าจะ2-3องศานะครับเท่าที่ดูคร่าวๆตรงนี้แต่บริเวณมุมเนี่ยมันเป็นสีดำนะครับความร้อนตรงนั้นก็จะสะสมเยอะหน่อยถ้าดูคร่าวๆเนี่ยอาจจะประมาณ3-5องศานะครับที่ม่านสามารถกันความร้อนไว้ได้แต่มันเป็นการจอดตากแดดนะครับเพราะฉะนั้นความร้อนจะสะสมลงมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มสำหรับกระจกด้านบนนะครับหลังจากที่ได้ดูอุณหภูมิภายในรถช่วงยังไม่ได้เปิดแอร์นะครับผมเปิดแอร์ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีแล้วก็เปิดลมเย็นที่เบาะนะครับถ่ายให้ดูลมเย็นที่เบาะก่อนที่เป็นสีฟ้าๆน้ำเงินเนี่ยคือลมเย็นที่ขึ้นมานะครับจะขึ้นมาจากด้านล่างเป็นหลักเลยนะครับดูแล้วพนักพิงเนี่ยไม่ได้มีลมเย็นออกมามีเฉพาะด้านใต้นะครับอันนี้ฝั่งคนขับแล้วก็ดูฝั่งผู้โดยสารนะครับสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับจุดที่อุณหภูมิประมาณ26องศาจุดที่ไม่มีลมเย็นขึ้นมาเนี่ยก็28องศานะครับ29องศาที่พนักพิงแล้วก็ดูอุณหภูมิบริเวณช่องแอร์นะครับ9-10องศาผมตั้งอุณหภูมิแอร์ไว้ที่20องศานะครับแล้วก็เปิดลมเป็นแบบแรงสุดเลยนะครับอุณหภูมิม่านบังแดดลดลงมาจาก52เหลืออยู่45องศานะครับหลังจากที่เราเปิดแอร์และถ้าเป็นการขับทางไกลต่างจังหวัดมันจะมีลมพัดผ่านกระจกด้านบนทำให้ช่วยลดอุณหภูมิหลังคาลงไปอีกนะครับและเดี๋ยวมาดูที่ด้านหลังนะครับคันนี้เนี่ยช่องแอร์เขาแยกมาเป็นที่ปรับแบบ2ทิศทางแล้วนะครับซ้ายขวาอุณหภูมิลมแอร์ที่ออกมานะครับต่ำสุดอยู่ประมาณ5องศาเย็นดีนะครับถือว่าเย็นดีสำหรับลมแอร์ที่ออกมาตอนนี้9โมงครึ่งนะครับแบตเตอรี่ก็เต็ม 100% แล้วผมคิดว่าน่าจะเต็ม 100% ไปตั้งแต่ช่วง 6-7 โมงแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาเข้าไปดูที่ในรถดูที่เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับที่บนหน้าจอนะครับ 100% ระยะทางที่จะวิ่งได้461กิโลเมตรสำหรับการเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับถ้ามีที่ชาร์จที่โรงแรมแบบนี้ก็สะดวกนะครับไม่ต้องไปเสียเวลารอชาร์จด้านนอกยิ่งถ้าเป็นรถที่แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ๆนะครับมาชาร์จเนี่ยจะคุ้มมากหรือว่าจะเป็นคันนี้เนี่ยถึงแม้แบตเตอรี่จะไม่ใหญ่นะครับก็สะดวกไม่ต้องไปจอดรอชาร์จนะครับเสียบชาร์จไว้เลยตื่นเช้ามาขับเที่ยวได้เลยนะครับเมื่อคืนที่ได้ถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับก็จะมีทั้งหมด6หัวชาร์จนะครับตรงจุดนี้ทางนู้นจะเป็น1เฟสนะครับ7กิโลวัตต์ส่วนทางด้านเนี่ยสูงสุด22กิโลวัตต์นะครับ
และรถคันนี้เนี่ยรับได้สูงสุด11กิโลวัตต์ยิ่งทำให้ชาร์จได้เร็วเลยนะครับแบตเตอรี่ขนาด58กิโลวัตต์อเวอร์คือถ้าชาร์จจริงๆคำนวณจากไซส์ของแบตเตอรี่เนี่ยมันก็ประมาณสัก 6-7 ชั่วโมงนี่แหละครับถ้าชาร์จจากแบตเตอรี่ต่ำๆมาเลยเมื่อคืนเรามาถึงเหลือ 16% นะครับก็ใช้เวลาชาร์จโดยรวมสักประมาณ6ชั่วโมงกว่าๆนะครับมันจะมีลอสระหว่างชาร์จด้วยถ้าเราเอากำลังไฟหารตรงๆกับขนาดของแบตเตอรี่มันเลยเวลาไม่ได้แบบพอดีกันเป๊ะขนาดนั้นนะครับก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงวันนี้ไปทดสอบเส้นทางอ่างขางกันนะครับบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันดูในเรื่องสมรรถนะการขึ้นเขานะครับแล้วก็เส้นทางที่ขับไปนะครับจะเป็นทางโค้งค่อนข้างเยอะช่วงเชียงดาวไปถึงฝางนะครับได้ทดสอบเรื่องการขับเข้าโค้งเมื่อคืนนี้ขับขึ้นดอยขุนตาลมานะครับรู้สึกว่าการขับเข้าโค้งเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับดีกว่าที่ผมคิดไว้วันนี้ได้ลองเส้นทางที่โค้งไปมาตลอดทางนะครับตอนนี้อยู่ที่ปั๊มปตท.แม่โจ้นะครับพอดีช่วงที่ออกจากโรงแรมผมมีแวะไปที่อื่นด้วยนะแล้วก็กว่าจะขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่ลดเหลือ 95% นะครับและทริปเนี่ยมันก็นับไปละผมก็เลยเปลี่ยนแผนนะครับมาชาร์จแบตเตอรี่ 100% ที่นี่อีกครั้งหนึ่งโดยที่จุดชาร์จเนี่ยจะมี DC 2 ช่องแล้วก็ AC 1 ช่องช่วงนี้เป็นวันหยุดยาว3วันนะครับจุดชาร์จเนี่ยส่วนใหญ่จะมีรถมาชาร์จแทบจะเต็มเลยแล้วก็เหลือหัว AC ว่างผมมาถึงเนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 95%เสียบชาร์จคันนี้รับกำลังไฟได้สูงสุด11กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จไป20นาทีได้แบตเตอรี่มา 5% นะครับถ้าเราชาร์จ1ชั่วโมงกับหัว AC 11กิโลวัตต์ตาม EV Station ก็จะได้ไฟมาประมาณ 15% นะครับถ้าคำนวณจาก20นาทีได้ 5% ชั่วโมงหนึ่งก็ได้ประมาณ 15% ตรงนี้ก็ดีนะครับรถคันนี้รับ AC ได้สูงถึง11กิโลวัตต์สมมุติว่ามาเจอจุดชาร์จไม่ว่างแล้วหัว AC ว่างเราก็เสียบชาร์จ AC ระหว่างรอไปก่อนหากเทียบกับรถที่ชาร์จ AC ได้7กิโลวัตต์คันนี้ก็เร็วกว่ากันเกือบเท่าตัวเลยนะครับตอนนี้ทริปทั้งหมดรีเซ็ตแล้วนะครับเราจะขับมุ่งหน้าไปดอยอ่างขางกันแล้วตอนนี้11โมงนะครับนึกว่าวันนี้จะได้ออกเร็วกว่านี้แบตเตอรี่ 99% ผมตั้งรีเจนเป็นแบบไฮนะครับเดี๋ยวดูค่าการรีเจนที่แบตเตอรี่สูงๆแบบนี้นะครับความเร็ว80ยกเท้าจากคันเร่งรีเจนติดลบ 13% power เหยียบเบรกเพิ่มนะครับขึ้นไปประมาณลบ 17%ที่แบตเตอรี่สูงๆแบบนี้การรีเจนมันจะไม่หนักเท่าตอนแบตเตอรี่ลดต่ำลงนะครับถ้าต่ำกว่า 90% 80% ลงไปเนี่ยรีเจนจะหนักกว่ากันเยอะนะครับลองอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงจุดนี้แบตเตอรี่ 99% อยู่นะครับความเร็ว 90 เร่งเข้าไปหาคันหน้าแล้วผมลองแตะเบรกลึกๆหน่อยลบ 20% power นะครับที่สูงสุดช่วงแบตเตอรี่ 99% จะสังเกตว่าเปอร์เซ็นต์ในการรีเจนจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับพอแบตเตอรี่ต่ำลงตอนแรกเนี่ยแบตเตอรี่ 100% มันจะอยู่ประมาณลบ 12% นะครับตรงนี้คือทดสอบให้ดูก่อนที่เราจะไปขับลงเขานะครับหากในอนาคตเนี่ยมันมีจุดชาร์จอยู่บนดอยบนเขานะครับเราไม่ควรจะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ไม่งั้นแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วเราขับลงเขามันก็ไม่สามารถจะรีเจนไฟเข้าไปเก็บได้นะครับก็จะเป็นการใช้เบรกล้วนๆจะทำให้จานเบรกร้อนนะครับแบตเตอรี่เหลือ 95% แล้วนะครับคราวนี้เราดูค่าการรีเจนที่แบตเตอรี่ 95% นะครับในการตั้งรีเจนแบบสูงสุดความเร็ว100นะครับยกเท้าจากคันเร่งรีเจนลบ 60% power นะครับแตกต่างกันแบบชัดเจนเลยนะครับตอนแบตเตอรี่ 99% เนี่ยอยู่ประมาณลบ 14 ลบ 15% แล้วพอ 98 ก็ค่อยๆเพิ่มเป็นลบ 20 กว่านะครับพอ 95 เนี่ยลบ 60% แรงกว่ากันประมาณ 3-4 เท่าแล้วนะครับขับมาถึงที่ฝางแล้วนะครับตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาเส้นทางที่จะวิ่งไปขึ้นดอยอ่างขางตรงจุดนี้เป็นเซเว่นเพิ่งเปิดใหม่นะครับขับจากปตท.แม่โจ้มาถึงที่จุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 68% นะครับระยะทางทั้งหมด128 กิโลเมตรสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานพอดีว่ามันรีเซ็ตไปช่วงที่ผมจอดแวะเข้าห้องน้ำนะครับทำให้เราไม่มีค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตั้งแต่ต้นก็จะเป็นการดูระยะทางแล้วก็ดูแบตเตอรี่ที่เหลือแทนนะครับตอนนี้ขาขับมาเนี่ยเราใช้ไปทั้งหมด 32% ซึ่งมันเป็นเส้นทางขับขึ้นเขาด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูตอนที่ขับลงมาบริเวณจุดนี้
แบตเตอรี่จะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็สำหรับการขับจากจุดนี้นะครับไปขึ้นดอยอ่างขางขึ้นไปถึงจุดชมวิวม่อนสนระยะทางประมาณ19กิโลเมตรปกติแล้วผมจะไปเริ่มอีกจุดหนึ่งนะครับจากจุดนั้นเนี่ยขับขึ้นดอยอ่างขางมันประมาณ14กิโลเมตรนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่โล่งแล้วก็กว้างดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่มาเริ่มจากตรงจุดนี้แทนนะครับแล้วก็เดี๋ยววิดีโอเราเนี่ยจะไปเริ่มถ่ายช่วงกำลังข้ามห้วยแม่งอนนะครับแล้วก็ขึ้นทางชันจากจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 65% นะครับถ้าเราขับมาขึ้นเขาที่เป็นทางชันมากๆสำหรับรถไฟฟ้านะครับแนะนำว่าให้มีแบตเตอรี่ให้เหลือเยอะที่สุดนะครับช่วงขึ้นเขาเนี่ยมันจะใช้กำลังมอเตอร์เยอะถ้าแบตเตอรี่เราเหลือน้อยแรงดันไฟที่ส่งออกมาจากแบตเตอรี่มันจะน้อยลงนะครับก็จะมีผลในเรื่องของกำลังในการขึ้นเขาเหมือนกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราดูนะแบตเตอรี่ 65% เนี่ยขึ้นเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับในเนินแรกนี้เดี๋ยวผมทดสอบ normal mode ดูก่อนนะครับลองหยุดออกตัวบริเวณเนินชันหลังจากนั้นจะเปลี่ยนเป็น sport mode นะครับตอนนี้ด้านหลังยังไม่มีรถตามมานะครับเราน่าจะทดสอบหยุดบริเวณเนินชันด้านหน้านี้ได้ตรงนี้นะครับแล้วก็ผมจะยกเท้าออกจากคันเร่งให้ความเร็วเหลือ0นะครับรถจะไหลถอยหลังนะครับเราต้องเหยียบเบรกแล้วก็ผมเปิดออโต้โฮไว้รถจะหยุดอยู่กับที่นะครับตอนนี้ออโต้โฮทำงานเหยียบคันเร่งโอ้โหอันนี้ยางมีการหมุนฟรีนะครับถ้าเหยียบคันเร่งลงไปแบบจมลงไปเลยโดยปกติเนี่ยเราก็เหยียบออกเบาๆก็พอแล้วนะครับอันนี้เป็นการทดสอบออกตัวแล้วก็ลองใช้งานมอเตอร์ให้หนักๆดูนะครับจุดนี้ลองอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไม่มีรถตามมาที่ด้านหลังเราเหยียบเบรกให้ออโต้โฮทำงานนะครับ A เป็นสีเขียวถ้ายกเท้าออกจากเบรกตอนนี้รถก็จะหยุดบริเวณเนินชันได้แล้วก็ลองเหยียบคันเร่งลงไปจมส่วนหนึ่งเป็นที่ยางนะครับแล้วก็ตอนนี้ของเราบรรทุกน้ำหนักอยู่ด้านหลังเป็นส่วนใหญ่หน้ามันลอยขึ้นแรงกดด้านหน้ามันก็น้อยกว่าทำให้ยางหมุนฟรีนะครับปกติถ้าเราขับมาเที่ยวนะครับถ้าต้องหยุดเพราะว่าช่วงเทศกาลรถเยอะๆแบบนี้หยุดออกตัวเราค่อยๆแตะคันเร่งออกก็พอแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเหยียบลงไปจมแบบที่ผมทดสอบให้ดูอันนี้แค่เป็นการทดลองนะครับที่ผมทดสอบหยุดตามเนินชันให้ดูเนี่ยเพราะว่าเวลาเรามาเที่ยวช่วงเทศกาลนะครับมีรถเยอะๆบางทีรถคันด้านหน้าเขาขึ้นไม่ไหวเขาหยุดเราก็ต้องหยุดแล้วก็ออกตัวใหม่ตามนะครับช่วงที่หยุดแล้วออกตัวนี่แหละเป็นช่วงที่ต้องใช้กำลังมอเตอร์เยอะนะครับเวลาเราเหยียบคันเร่งลงไปเนี่ยไฟก็จ่ายไปที่มอเตอร์เต็มที่ยิ่งกระแทกลงไปแบบที่ผมเหยียบสุดแบบเมื่อกี้นะครับไฟก็จ่ายไปเต็มที่มันก็มีผลเรื่องความร้อนของมอเตอร์ด้วยเหมือนกันอันนี้ก็เลยเทียบเป็นเหมือนการทดสอบแบบหนักๆหน่อยนะครับเวลาเรามาขับเที่ยวจริงๆไม่ได้กดขนาดเมื่อกี้มอเตอร์ก็ไม่ได้ทำงานหนักมากนะครับถ้าเราค่อยๆขึ้นไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับในโหมดสปอร์ตเลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆขับขึ้นเขานะครับความเร็ว 40-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็คือเป็นความเร็วที่ปลอดภัยนะครับคันนี้ขับเข้าโค้งได้ดีเลยนะครับเมื่อคืนเนี่ยขับผ่านเส้นทางดอยขุนตาลมารวมถึงวันนี้ที่ขับจากเชียงใหม่เชียงดาวมาฝางนะครับการขับเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีเลยก็เกินที่คิดไว้อยู่นะครับช่วงขับทางตรงผมรู้สึกว่าอาการของพวงมาลัยมันจะแบบแปลกๆนิดนึงมีระยะฟรีที่เยอะหน่อยแล้วก็ไม่คิดว่าจะเข้าโค้งได้ดีนะกลายเป็นว่าการเข้าโค้งของคันนี้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะช่วงล่างด้านหลังที่เป็นมันติลิงนะครับเนี่ยการเข้าโค้งต่างๆนะในเส้นทางที่ผมขับมาขับเข้าโค้งได้สบายๆนะครับแต่จะมีในส่วนของยางนะครับถ้าเราเข้าโค้งแรงๆเนี่ยจะได้ยินเสียงยางร้องมาเลยนะครับก็ถ้าเปลี่ยนเป็นยางดีๆหน่อยเนี่ยน่าจะขับเข้าโค้งได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นความรู้สึกก็จะเหมือนเวลาที่ขับแบบนั่งเต็มคันนะครับมีน้ำหนักกดที่ด้านท้ายเพิ่มด้วยช่วงเข้าโค้งเนี่ยอาการโยนกับเหวี่ยงนี่น้อยมากเลยนะครับส่วนหนึ่งก็คือเซตช่วงล่างมาเป็นแบบสไตล์
แน่นแล้วก็เฟิร์มๆหน่อยนะครับทำให้การเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีเลยด้านล่างช่วงที่ขับมานี่อุณหภูมิภายนอกอยู่ประมาณ34องศานะครับวันนี้ก็แดดร้อนๆเลยนะเดี๋ยวดูขึ้นไปด้านบนอุณหภูมิจะอยู่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ช่วงก่อนจะขับมาถึงทางขึ้นเนี่ยเจอฝนไปนิดนึงนะครับทำให้กระจกด้านหน้าเนี่ยจะเลอะสักหน่อยนะครับวันนี้ไม่ได้ใสสักเท่าไหร่ทุกทีผมจะเช็ดให้ก่อนแต่นี้คือขับออกมาจากปั๊มแล้วค่อยเจอฝนตกมาแบบนิดเดียวจริงๆนะครับตกมาให้กระจกด้านหน้าเนี่ยเปื้อนแล้วก็วันนี้เป็นช่วงหยุดยาวด้วยนะครับ10 ถึง 13 ตุลาคมไม่แน่ใจนะครับว่าข้างบนเนี่ยจะมีคนมาเที่ยวมากางเต็นท์เยอะขนาดไหนแล้วก็ระหว่างทางขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราดูไปด้วยกันนะครับช่วงทางตรงโอ้โหกดคันเร่งลงแป๊บเดียวนะครับความเร็วพุ่งขึ้นมาแล้วเมื่อวานที่ขับจากกรุงเทพมาก็ใช้โหมด normal เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นโหมด sport เลยช่วงขับขึ้นดอยขุนตาลนะครับก็ใช้โหมด normal ตลอดเลยการเข้าโค้งนะครับเนี่ยการเข้าโค้งทำได้ดีเลยนะอาการโยนมันน้อยมากเลยตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 60% แล้วนะครับยังไม่ได้ขึ้นทางชันแบบหนักๆเลยเนื่องจากแบตเตอรี่เนี่ยขนาดอยู่ประมาณ58 กิโลวัตต์อาวร์นะครับไม่ได้ไซส์ใหญ่มากเวลาที่เราขับขึ้นทางเขาแบบนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่มันจะหายไปรวดเร็วหน่อยพอแบตเตอรี่ไซส์เล็กเปอร์เซ็นต์ที่ลดลงเนี่ยมันก็ลดลงเร็วนะครับแต่ถ้าเป็นรถที่แบตไซส์ใหญ่ๆเนี่ย80 ถึง 100เนี่ยตัวเลขการลดของเปอร์เซ็นต์มันก็จะลดลงช้าหน่อยเพราะว่า 1% ของเขาเนี่ยปริมาณมันเยอะกว่านะครับเดี๋ยวเนินด้านหน้าเนี่ยผมจะหยุดออกตัวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะเป็นการออกตัวแบบธรรมดาก็พอนะครับเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมเคยทดสอบให้ดูเวลาผมหยุดออกตัวผมจะเหยียบคันเร่งลงไปจนสุดเลยก็คือเพื่อเป็นการทดสอบนะครับแต่ว่าขับจริงๆเนี่ยเรากดคันเร่งออกไปเบาๆนะครับรถก็เคลื่อนตัวออกไปได้แล้วแล้วก็ความแตกต่างที่ผมทดสอบมาเลยนะครับรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยเวลาเราหยุดออกตัวทางชันถึงแม้จะแบบกระทืบคันเร่งลงไปจนสุดมันก็จะออกตัวแบบเบาๆไปก่อนนะครับพอความเร็วพุ่งขึ้นไป40แล้วเนี่ยหลังจากนั้นถึงจะเร่งแล้วก็เร็วขึ้นไปเรื่อยๆเลยอัตราเร่งเริ่มมาแล้วแต่ถ้าเป็นรถที่เป็นDualมอเตอร์นะครับ2มอเตอร์เนี่ยเราหยุดออกตัวบริเวณเนินชันนะครับมันจะสามารถกระชากออกตัวได้ใกล้เคียงกับบนทางราบเลยนะครับลองตรงจุดนี้นะครับหยุดอีกครั้งหนึ่งสำหรับคันนี้ให้สังเกตว่าออโต้โฮทำงานนะครับเราลูดตรงนี้ลงมาดูได้ว่าเปิดออโต้โฮไว้แล้วถ้ากดคันเร่งออกไปเบาๆนะครับในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันออกตัวแบบนุ่มๆเหมือนเราขับบนทางราบเลยนะครับแต่ถ้าเราไปกระแทกตึ้งลงไปเนี่ยมันจะเหมือนว่ามีดีเลย์อยู่เฉยๆแล้วก็ค่อยออกตัวไปนะครับแล้วก็ดูช่วงนี้นะตรงนี้เริ่มเป็นเนินชันแล้วก็ผมเปิดให้ดูที่ความเร็วดีกว่าพอความเร็ว50แบบนี้นะครับแล้วเราเหยียบคันเร่งต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะส่งพุ่งขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับลองให้ดูนะครับแล้วก็ระบบตัว ESP ทำงานนะครับเห็นไฟกระพริบบนหน้าจอคือเมื่อกี้มันเป็นช่วงถนนที่ขรุขระนะครับตัว traction control ทำงานนี่ทดสอบแบบเหมือนการขึ้นจริงนะครับพอทดสอบแบบหยุดแล้วก็เหยียบออกบนเนินชันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดอันนี้เราก็ทดสอบในช่วงเนินแรกไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีรถลงมาพอดีเมื่อกี้เราก็บีบแตรนะครับสังเกตรถฝั่งขวานะครับช่วงที่ขับลงทางชันลงมายาวๆเนี่ยถ้ามีคันหน้าขับช้าเราจะต้องคอยชะลอลงมาตามถ้าเป็นรถที่ใช้เบรกอย่างเดียวลงมายาวๆถ้าใช้เบรกไม่ถูกนะครับจานเบรกมันจะร้อนมากเดี๋ยวเราดูตอนที่ขับคันนี้ลงกันนะครับเทียบระหว่างใช้ Hill Descent Control กับใช้ระบบ Regen นะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเปิดใช้ Hill Descent Control มันจะตัด Regen ออกไปเป็นการใช้เบรกล้วนๆนะครับนี่ลองเร่งขึ้นทางชันนะครับโอ้ระบบ traction control ทำงานนะครับให้สังเกตที่หน้าจอนะเมื่อกี้มันมีอาการลื่นแล้วก็พอ traction control ทำงานเนี่ยกำลังจะหายไปนิดนึงผมก็แปลกใจทำไมเมื่อกี้เหยียบคันเร่งแล้วมันไม่พุ่งให้สังเกตสัญลักษณ์นะครับที่จะเป็นเดี๋ยวผมเลื่อนตรงนี้ลงมาให้ดูตัวนี้นะครับ ESC
มันจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ จะเป็นสีส้มๆติดขึ้นมานะครับเมื่อกี้มันมีอาการล้อฟรีช่วงที่เป็นทางโค้งแล้วก็ขึ้นทางชันหนักๆนะครับต้องค่อยๆเหยียบคันเร่งขึ้นไปเนี่ยถ้าเป็นช่วงที่มันมีอาการตกหลุมสั่นๆแบบเมื่อกี้นะครับหรือว่าเราเหยียบคันเร่งแรงเกินล้อมันอาจจะมีอาการหมุนฟรีหรือเกือบระบบจะเข้ามาทำงานถ้าเรากดคันเร่งต่อลงไปเนี่ยจะรู้สึกว่ากำลังมันหายไปช่วงหนึ่งนะครับช่วงที่ไฟกระพริบขึ้นมาดูตรงโค้งนี้นะครับหักเข้าโค้งแบบใกล้ๆนี่เลยผมว่าเดี๋ยวระบบน่าจะทำงานนะเนี่ยระบบทำงานนะครับขึ้นได้สบายๆนะขึ้นมาถึงบริเวณจุดพักรถแล้วนะครับตรงจุดนี้ต่อกันไปยาวๆรู้สึกว่าตัวยางเนี่ยมันมีอาการแบบว่าจะฟรีหลายๆรอบนี่ขนาดว่าไม่ใช่ช่วงฝนตกนะครับแล้วข้างหน้าเราก็จะมีรถที่ขับช้าอยู่นะอันนี้ก็เป็นสถานการณ์จริงนะครับคือในช่วงขึ้นเขาแบบนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเป็นเส้นทึบแต่ให้เราสังเกตด้านหน้าดีๆนะครับถ้าทางโล่งเคลียร์ไม่มีรถลงมาเนี่ยถ้ามันดูแล้วปลอดภัยก็แซงได้ก็แซงครับจริงๆแล้วก็คือมันไม่สามารถแซงได้แต่ถ้าเราขับตามเขาที่ความเร็วต่ำๆอยู่แบบนั้นเนี่ยบางทีก็อันตรายกว่านะครับเราอาจจะต้องทิ้งระยะห่างหรือว่าถ้ารถเราเนี่ยกำลังมันไม่พอนะแล้วเราขับตามแบบช้าๆนะครับมันเป็นการทำให้เครื่องหรือมอเตอร์เราเนี่ยทำงานหนักขึ้นเหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ขับไปที่ความเร็วประมาณ 40-60 ลองเร่งความเร็วช่วงนี้ดูสักหน่อยนะครับ80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ชะลอก่อนนะครับข้างหน้านี้จะเริ่มเป็นโค้งแล้วก็ต้องระวังหินนะครับมาอ่างขางถ้าเป็นด้านข้างทางเนี่ยบางทีมีหินอยู่ขึ้นมาถึงจุดนี้แล้วนะครับกำลังของเครื่องยังปกติอยู่เลยนะเดี๋ยวผมลองหยุดบริเวณเนินชันสุดท้ายให้อีกครั้งหนึ่งแบตเตอรี่เหลืออยู่ 51% นะครับเหลือครึ่งหนึ่งก็ยังโอเคอยู่นะครับแต่ถ้าใครมาขึ้นแบบแบตเตอรี่ต่ำๆเนี่ยพละกำลังของมอเตอร์ก็อาจจะต่างกันไปนะครับผมเคยทดสอบในรถที่แบตเตอรี่ไซส์เล็กๆพอแบตเหลือน้อยเนี่ยแรงดันมันต่ำกำลังมอเตอร์ก็ลดน้อยตามนะครับดูตรงจุดนี้เข้าโค้งมาตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมหยุดตรงนี้หยุดตรงเนินชันนะครับเนินสุดท้ายแล้วก็เร่งเนี่ยโอ้ยเนี่ยพอล้อฟรีนะครับระบบ ESP traction control ทำงานมันจะตัดกำลังไปชั่วคราวไปแล้วครับโอ้โห80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่เร่งขึ้นไปได้เนี่ยยังสามารถหยุดบริเวณเนินชันแล้วก็เร่งออกตัวได้แบบนี้อยู่อาการยังรู้สึกปกติอยู่นะครับก็จะมีช่วงที่ระบบ traction control ทำงานนะครับจะตัดกำลังไปนิดนึงขึ้นมาถึงด้านบนอุณหภูมิ23 องศานะครับต่างกันกับด้านล่างอยู่10 องศาเลยทีเดียวด้านล่างประมาณ33-34ดีว่าตอนนี้น่าจะมีเมฆเยอะนะครับช่วยบังแดดไว้หน่อยคือถึงแม้ข้างบนเนี่ยอากาศจะเย็นนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงแบบไม่มีเมฆแดดก็ร้อนมากเหมือนกันนะครับขึ้นได้แบบสบายๆนะครับเราบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันแล้วด้วยเผื่อว่าใครขับคันนี้มาเที่ยวอ่างขางนะครับดูบริเวณด้านขวาก็มีรถมาหลายคันอยู่นะครับวันนี้วันเสาร์พอดีหยุดวันอาทิตย์แล้วก็วันจันทร์แบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% นะครับใช้ไปทั้งหมด 18% จากเซเว่นที่เราขับมาถึงจุดนี้นะครับระยะทางทั้งหมด19 กิโลเมตรแต่เป็นการขึ้นเขาแบบหนักๆเลยระยะทางรวมตอนนี้อยู่ที่147 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ประมาณ27 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรซึ่งอันนี้ก็ดูอะไรไม่ได้มากหรอกนะครับเพราะว่ามันรีเซ็ตตรงปั๊มปตท.ชัยประการนะครับจนขับมาถึงนี่มันรวมค่าเฉลี่ยก่อนหน้านี้ไปด้วยทำให้ตัวเลขอยู่ประมาณ21นะครับยังไม่ได้สูงมากไม่ได้เป็น
ระยะสั้นๆก่อนที่เราจะขับขึ้นมานี้นะครับวัดอุณหภูมิจานเบรกนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าฝั่งซ้ายอยู่ประมาณ46องศานะครับที่สูงสุดแล้วก็ดูที่อุณหภูมิจานเบรกหลังจานเบรกหลังอุณหภูมิสูงสุดประมาณ38องศานะครับด้านหน้า45ด้านหลัง38แล้วเดี๋ยวเราขับลงทางชันด้วย Hill Descent Control หลังจากนั้นวัดดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับพาขับลงทางชันโดยใช้ระบบ Hill Descent Control นะครับเป็นระบบช่วยควบคุมการลงทางชันนะครับชะลอความเร็วรถให้ช้าจริงๆแล้วระบบนี้เหมาะสำหรับการใช้ขับลงทางชันระยะทางสั้นๆนะครับที่เป็นทางหินกรวดแบบนั้นนะคือถ้าเราขับลงแล้วไม่ชินเราอาจจะเหยียบเบรกแรงแล้วรถมันจะลื่นถลายแต่ถ้าเป็นทางลาดชันยาวๆแบบอ่างขางอินทนนท์แบบนี้ไม่เหมาะนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูเมื่อกดเปิดระบบแล้วเนี่ยหน้าจอตรงกลางนะครับจะมีรูปรถนะครับลงทางชันเนี่ยเป็นสีเขียวติดขึ้นมาถ้าระบบทำงานนะครับไฟจะกระพริบระบบนี้จะทำงานที่ความเร็วต่ำกว่า40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลงมานะครับและถ้าเป็นบริเวณทางราบแล้วเนี่ยระบบเขาจะรู้ไฟจะติดค้างนะครับหยุดการทำงานไปชั่วคราวแล้วก็ถ้าระบบกลับมาทำงานใหม่เนี่ยไฟจะกระพริบอยู่อย่างนี้นะครับช่วงนี้ไฟกระพริบแล้วก็ให้สังเกตที่เปอร์เซ็นต์พาวเวอร์นะครับถ้าระบบ Hill Descent Control ทำงานเนี่ยเปอร์เซ็นต์พาวเวอร์มันจะไม่ติดลบเมื่อไม่ติดลบเนี่ยแสดงว่าใช้เบรกล้วนๆเลยนะครับในการชะลอความเร็วรถไม่ได้ใช้ระบบมอเตอร์หน่วงความเร็วเลยนะครับเราจะไม่ได้ไฟกลับเข้ามาเลยผมจะลองยกเท้าออกจากเบรกบริเวณนี้นะครับลบ 1% power นะครับคือมันไม่ต่ำไปกว่านี้เลยความเร็วก็จะอยู่ประมาณ25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะรู้สึกได้เลยถึงอาการเหมือนเราแตะเบรกนะครับเพราะว่าตอนนี้ระบบของรถเป็นตัวควบคุมเบรกให้ทำงานร่วมกันกับระบบ ABS นะครับเผื่อว่าจุดไหนที่มันเหมือนจะลื่นถ้าเป็นทางดินหินแบบที่ผมบอกนะครับทางลื่นๆถ้าผมเหยียบเบรกลงไปด้วยติดลบเท่าเดิมนะครับไม่มีการใช้รีเจนเพิ่มเลยนะสำหรับคันนี้เนี่ยผมว่าจานเบรกร้อนมากแน่ๆบางคันเนี่ยถ้าเราเหยียบเบรกลงไปเพิ่มขนาดที่เปิดใช้งาน Hill Descent Control เขายังมีการรีเจนเพิ่มนะครับคันนี้ถ้าเปิดระบบไว้คือตัดมอเตอร์รีเจนออกไปเลยนะครับลงทางชันยาวๆนี่ร้อนแน่นอนเดี๋ยวผมเอากระจกลงไว้นิดนึงด้วยเผื่อว่าได้กลิ่นเบรกเข้ามานะครับเหยียบเบรกเพิ่มนี่ไม่มีการรีเจนเพิ่มเลยนะครับลบ 1% power คือค่าที่ต่ำสุดแล้วให้สังเกตตรงนี้เลยนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าเวลาเราลงทางชันถ้าเปอร์เซ็นต์ power ไม่ติดลบคือใช้เบรกนะครับเวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปแล้วแต่ถ้าเราใช้รีเจนเนี่ยถึงแม้เราจะกดเหยียบเบรกนะครับค่าเปอร์เซ็นต์มันจะติดลบอันนั้นคือใช้มอเตอร์รีเจนให้หนักขึ้นเพื่อชะลอความเร็วนี่ผมก็เสียวๆอยู่นะมันเป็นการใช้เบรกล้วนๆเลยเหมือนกับการขับลงตามรถคันหน้านะครับแล้วก็เราเหยียบเบรกยาวๆลงไปแบบนี้เนี่ยที่เรียกว่าเลียเบรกนะครับมันจะทำให้อุณหภูมิจานเบรกเนี่ยร้อนขึ้นมาได้เร็วมากเลยคิดดูว่าลงอ่างขางทั้งชันมากแล้วก็ยาวมากถ้าเรานั่งกันมาเต็มคันเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกยิ่งร้อนได้เร็วเลยนะครับเดี๋ยวผมดูนะถึงจุดด้านหน้าเนี่ยอาจจะปิดระบบไปก่อนก็ได้นะคันนี้ไม่มีการรีเจนสักนิดเลยนะครับรถเขาจะใช้ความเร็วสุดท้ายที่เรายกเท้าออกจากเบรกนะครับแล้วก็จะรักษาความเร็วให้อยู่ประมาณนั้นลงมาเรื่อยๆตรงนี้เป็นช่วงที่ไม่ชันมากนะครับเราจะรู้สึกได้เลยนะครับมันจะเหมือนการแตะเบรกเบาๆในบางจุดนะครับคือตัวรถเขาเป็นคนสั่งให้ระบบเบรกทำงานนะครับคันนี้นี่เห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับการทำงานของ Hill Descent Control เนี่ยตัดรีเจนทิ้งไปเลยพอดีว่าหน้าจอเนี่ยมันไม่มีเปอร์เซ็นต์ power อะไรให้ดูได้นะครับมันจะอยู่ที่หน้าจอนี้เป็นหลักเลยสังเกตที่ค่า power นะครับตอนนี้ยังไม่มีกลิ่นเข้ามานะครับขับลงทางชันยาวๆเนี่ยถ้าเป็นเราขับรถน้ำมันนะมาช่วงเทศกาลขับเบรกลงมาบ่อยๆเนี่ยก็เปิดกระจกไว้หน่อยนะครับถ้าจานเบรกร้อนเกินหรือจานเบรกเริ่มมีกลิ่นเราจะได้จอดพักรถได้ทันนะครับ
มายาวมากเลยถึงแม้จะกดเบรกเพิ่มนะครับโอเคนี่มันลบ 2% ผมลองเร่งคันเร่งระบบเขาไม่ยอมตัดออกไปเลยนะครับถึงแม้จะกดเบรกเพิ่มอย่างน้อยเรามาถึงจุดพักรถแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูโอ้โหผมว่ากลิ่นเข้ามาแล้ว เมื่อกี้ลมมันยังไม่พัดลงมานะครับตอนนี้เริ่มได้กลิ่นแล้วไปดูโอ้โหอันนั้นมันฝุ่นหรือว่าควัน เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับตอนเปิดประตูออกมาเนี่ยมีควันออกมาด้วยนิดนึงนะครับนี่ควันหายไปแล้วดูที่ล้อหลังสักหน่อยเดี๋ยวค่อยดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับถ่ายให้ดูที่จานเบรกก่อน เมื่อกี้ผมมองไปที่จานเบรกหน้าแล้วมันย้อนแสงนึกว่าเป็นสีดำโอเคเดี๋ยวดูอุณหภูมิกันครับอุณหภูมิจานเบรกหน้า190องศานะครับอันนี้เป็นอย่างที่ผมบอกเลยนะมันใช้เบรกเป็นหลักนะครับล้อหลังก็190นะครับนี่ลงมาได้แค่นิดเดียวเองนะอันนี้เลยได้ทดลองให้ดูนะครับว่าไม่ควรใช้ Hill Descent Control ในการลงเขานะครับล้อหลังซ้ายก็191นะครับแบบนี้นี่คือร้อนมากนะครับขับลงยาวๆเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้นะครับเมื่อเบรกเริ่มเฟดเริ่มเบรกไม่อยู่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวผ้าเบรกด้วยเหมือนกันนะครับแต่ละยี่ห้อสเปคไม่เหมือนกันการทนความร้อนก็ไม่เหมือนกันระหว่างนี้นี่มีควันออกมาเล็กน้อยนะครับสำหรับระบบ Hill Descent Control ก็เอาไว้ใช้งานในทางชันระยะทางสั้นๆนะครับไม่เกินสัก500 เมตรหรือ1กิโลเมตรนะครับถ้าเป็นทางที่เป็นหินกรวดหรือทรายเนี่ยเผื่อว่ารถมันจะลื่นหรือถ้าเราใช้รถเราถนัดแล้วเนี่ยเราใช้เบรกลงเองได้เลยนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้าค่อยๆเหยียบเบรกลงไปสังเกตที่ค่าการรีเจนถ้าติดลบคือใช้มอเตอร์หน่วงความเร็วในการลงแล้วก็มีการใช้เบรกร่วมด้วยนิดหน่อยนะครับไม่ได้ใช้เป็นหลักเหมือนกับที่ผมขับลงให้ดูเมื่อกี้นะครับได้เห็นอุณหภูมิจานเบรกเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการขับลงเขาโดยการใช้ระบบ Hill Descent Control นะครับหรือคือระบบช่วยลงทางลาดชันอุณหภูมิจานเบรกร้อนมากแบบที่ผมบอกเลยนะครับแล้วก็คราวนี้เดี๋ยวลองขับขึ้นโดยใช้โหมด normal นะครับอันนี้ Sport Eco แล้วก็ normal ตอนเปลี่ยนเป็น Eco เนี่ยรู้สึกว่ารถมีอาการตื้อๆนะครับถ้าเรามาเที่ยวช่วงแบบวันธรรมดานะครับหรือไม่ใช่เทศกาลเนี่ยทางขึ้นโล่งๆแบบนี้เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกครับเพราะว่าเราสามารถขับขึ้นไปแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยแต่ถ้ามาเทศกาลนะครับหยุดออกตัวบ่อยๆเนี่ยบางคันถ้ามอเตอร์ทำงานหนักมากนะครับมอเตอร์ร้อนก็จะตัดกำลังไปเราก็ต้องจอดรอแป๊บหนึ่งนะครับให้มอเตอร์อุณหภูมิเย็นขึ้นแล้วก็ขับขึ้นต่อนะครับรอบนี้เราลองขึ้นในโหมด normal ดูบ้างต้องกดคันเร่งลงไปลึกกว่าเดิมนิดนึงนะครับจุดนี้เนี่ยเป็นบริเวณที่ชันมากนะครับแต่มันเป็นทางตรงยาวๆเลยดูเหมือนว่าจะไม่ชันนะครับแต่ถ้าเรายืนอยู่นอกรถแล้วมองกลับลงไปเนี่ยชันมากเลยนะครับพอรถทำความเร็วได้แล้วนะครับ40-50ขึ้นไปเนี่ยการเร่งความเร็วเนี่ยจะทำได้ง่ายเลยไม่ได้เหมือนว่าเราอยู่บนทางชันเลยนะครับแต่เวลาที่เราหยุดออกตัวนั่นแหละครับคือช่วงที่ใช้พลังมากที่สุดเหมือนกับเราปั่นจักรยานนะครับแล้วเราออกตัวยิ่งมาหยุดแล้วออกตัวทางชันกำลังที่ใช้ในการปั่นขึ้นเนินเนี่ยมันก็หนักมากขับขึ้นได้สบายๆเลยนะครับในโหมด normal ขึ้นไปเรื่อยๆการเข้าโค้งก็ทำได้ดีนะครับเข้าโค้งได้ดีเลือกยางที่เกาะถนนดีหน่อยนะผมว่าคันนี้น่าจะขับเข้าโค้งได้สนุกยิ่งขึ้นนะครับโค้งนี้เนี่ยคราวนี้เราค่อยๆขึ้นโค้งนี้ไม่ได้ลองหยุดแล้วนะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งลงไปเรื่อยๆเนี่ยมีเสียงล้อปีให้ได้ยินอีกเล็กน้อยนะครับถึงแม้จะอยู่ในโหมด normal นะเมื่อกี้ความเร็วประมาณ40หรือเปล่าไม่แน่ใจแล้วผมกดคันเร่งลงไปสุดนะครับขึ้นมาได้สบายๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนลงแล้วก็กลับเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูการใช้งานระบบรีเจนลงแบบยาวๆเลยนะครับเทียบให้ดูอุณหภูมิจานเบรกระหว่าง Hill Descent Control กับใช้ระบบมอเตอร์รีเจนนะครับขับลงไปตรงจุดพักรถเมื่อกี้ระยะทางสั้นๆแล้วขับกลับขึ้นมาเนี่ยแบตเตอรี่หายไป 5% นะครับเพราะว่าตอนที่ลงเนี่ยเราใช้ Hill Descent Control
มันไม่ได้การรีเจนมาเลย เราไม่ได้ไฟเพิ่มช่วงที่ขับลงแล้วก็ขับขึ้นมาเนี่ยจะใช้ไฟเยอะนะครับเพราะว่าต้องใช้พละกำลังในการขับเคลื่อนรถขึ้นมาแล้วก็รถหนักด้วยนะครับวันนี้ขึ้นมารอบนี้นี่แดดร้อนๆเลยนะครับเมื่อกี้ขึ้นมาแบบยังมีเมฆอยู่อากาศเย็นสบายอุณหภูมิมันก็ประมาณ22นะครับแต่มันร้อนแดดระหว่างนี้เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูการใช้งาน V2L นะครับปล่อยกระแสไฟจากตัวรถออกมาใช้งาน220โวลต์เช่นใครมาที่อ่างขางมานอนแคมปิ้งนะครับมีพวกกาน้ำร้อนหรือพกไมโครเวฟมาด้วยนะครับเราสามารถใช้ไฟ220โวลต์จากรถได้เลยนะครับ V2L ตัวนี้เป็นของยี่ห้อเวลชาร์ดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้วยเลยนะครับแล้วก็เราเอาตัวนี้นะครับมาเสียบเข้าบริเวณช่องชาร์จเสียบเข้าไปไฟติดขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็ไปดูที่เมนูภายในตัวรถมาที่เมนู New Energy นะครับอันนี้เป็นภาษาอังกฤษอยู่แต่ที่ส่งมอบให้ลูกค้าแล้วเนี่ยจะมีภาษาไทยนะครับกดเปิดที่ตรงนี้ External Discharge นะครับจะปล่อยกระแสไฟออกไปแล้วก็จะมีบอกกำลังไฟที่ใช้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เสียบอุปกรณ์ไฟฟ้าอะไรก็อยู่ที่ 0.1 กิโลวัตต์กลับมาดูที่ปลั๊กนะครับตรงนี้มีไฟ220โวลต์จ่ายออกมาแล้วนะครับตัวไฟเนี่ยสามารถปล่อยออกมาได้สูงสุดถึง3กิโลวัตต์เลยนะครับก็เอาอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้งานไม่เกิน3กิโลวัตต์หรือ 3,000 วัตต์นะครับมาเสียบใช้งานได้เลยตอนนี้เสียบเตารีดพกพานะครับเราไปดูกำลังไฟในรถใช้ไฟอยู่ 0.7 กิโลวัตต์นะครับหรือประมาณ700วัตต์อันนี้เนี่ยถ้ามีเตารีดพกไปด้วยนะครับสามารถนำไปรีดได้ตามจุดแคมปิ้งเลยนะครับผมเอามาลองใช้งานคร่าวๆให้ดูนะครับสามารถเสียบใช้งานได้สบายๆเลยวัดอุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะขับลงนะครับคราวนี้จะเป็นขับลงแบบใช้งานรีเจนเป็นหลักอุณหภูมิจานเบรกประมาณ 29-32 องศานะครับสำหรับล้อหน้าแล้วก็ล้อหลัง 27 นะครับ 25 ทั้งหน้าและหลังเนี่ยไม่เกิน32 องศานะครับ5 โมงเย็นพอดีเลยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 41%ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ผมจอดพักรถแล้วก็มีขับไปเที่ยวหมู่บ้านหลวงดอยอ่างขางกับพี่คำใสเพจเช้านี้ที่อ่างขางนะครับตอนนั้นแบตเตอรี่เรามีอยู่ 44% แล้วก็ขับไปหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นการลงเขานะครับรีเจนได้แบตเตอรี่คืนมาเป็น 45% และขับกลับมาที่จุดชมวิวม่อนสนเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 42% ก็หายไปทั้งหมด 2% นะครับก่อนที่จะขับไปมี 44 แล้วก็ก่อนลงเนี่ยแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 41% นะครับเดี๋ยวดูว่าขับลงไปจากจุดนี้นะครับแบตเตอรี่เราจะได้กลับคืนมาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบการรีเจนดูก่อนนะครับที่ความเร็วต่ำเราจะลงด้วยการรีเจนแบบไฮเลยนะครับให้รีเจนแบบหนักๆตรงนี้ไม่มีรถตามมาด้านหลังนะครับลองหยุดแล้วก็ขับออกไปที่ความเร็วต่ำก่อนนะครับจะดูการรีเจนที่ความเร็วต่ำไม่เกิน20กิโลเมตรต่อชั่วโมงรีเจนประมาณ -4% นะครับจากจุดนี้นะครับจะเป็นการลงทางชันแบบยาวๆแล้วแบตเตอรี่ยังเหลือ 41% นะครับยังไม่ได้เพิ่มขึ้นมาแล้วก็ช่วงลงทางชันตรงนี้ถึงแม้จะเป็นรีเจนไฮนะครับก็รถไหลลงเร็วเราจะต้องเหยียบเบรกลงไปเพิ่มนะครับซึ่งพอเราเหยียบเบรกเพิ่มลงไปเนี่ยค่าเปอร์เซ็นต์ power เนี่ยก็จะติดลบลงไปอีกนะครับลองดูตรงจุดนี้-14% power นะครับถ้าเป็นช่วงที่ไม่ได้ชันมากสำหรับรถไฟฟ้านะครับที่ผมบอกไปเนี่ยให้เราเหยียบเบรกลงไปเลยนะครับเวลาลงทางชันแบบนี้แล้วก็สังเกตที่ค่าการรีเจนถ้ามันยิ่งติดลบเพิ่มลงไปอีกเนี่ยเขาใช้งานตัวรีเจนเนี่ยเพิ่มนะครับโอ้โหอันนี้มีเสียงเป็นเหมือนABS ทำงานนะครับช่วงโค้งเมื่อกี้ลองดูตรงจุดนี้ค่อยๆให้รถไหลลงไปนะครับช่วงที่วิ่งแบบทางราบรู้สึกว่ารีเจนหนักนะครับแต่พอเป็นทางชันหนักๆแล้วเราบรรทุกน้ำหนักมาเยอะนะครับเพิ่มบัวหิมะไปอีก2ถุง20กิโลกรัมนะครับขากลับได้บัวหิมะกลับมาด้วยวันนี้เนี่ยเหยียบเบรกค้างลงไปนะครับรีเจนประมาณ-18 -17% แล้วเดี๋ยวเราต้องชะลอให้ช้าๆบริเวณโค้งตรงนี้นะครับไม่งั้นมันจะมีอาการคล้ายๆเมื่อกี้นะครับเนี่ย ABS ทำงานนะครับ
แปลกดีตอนขึ้นตัวระบบ traction control ก็ทำงานช่วงขาลงเวลาเหยียบเบรกไปด้วยก็จะมีเสียงจิ๊กๆมาจากบริเวณเบรกนะครับระบบ traction control ทำงานนะผมลองปิดดูดีกว่ามันติดขึ้นมานะครับจริงๆปิดแล้วเนี่ยมันจะอันตรายถ้าเป็นถนนลื่นนะครับตอนนี้ ESC off ไว้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูช่วงโค้งตอนแรกผมได้ยินเสียงเหมือนเบรกทำงานแต่ว่าไม่เห็นสัญลักษณ์เมื่อกี้คือเห็นสัญลักษณ์ชัดเจนเลยนะครับแสดงว่าระบบเขาเข้ามาทำงานเนี่ยลองปิดไว้แล้วก็ค่อยๆเหยียบเบรกลงไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ-13 -14% power ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับถ้าเป็นรถไฟฟ้ามันจะมีค่าการรีเจนบอกเราไว้ให้เราสังเกตดูนะครับว่ามันติดลบอยู่หรือเปล่าถ้าติดลบเนี่ยยังใช้งานมอเตอร์รีเจนเป็นหลักนะครับแบบนี้เนี่ยอุณหภูมิจานเบรกจะไม่ร้อนมากเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยวผมโม้ไว้เยอะไม่ใช่ว่าลงไปแล้วจานเบรกร้อนนะต้องระวังหินด้วยนะครับเมื่อกี้ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีก้อนหินทางขึ้นนะครับหินก้อนเบ้อเริ่มเลยข้างหน้าเราขับมาก็เจอกระบะที่เขาน่าจะบรรทุกหนักนะเขาก็ค่อยๆลงของเขาไปนะครับก็ใช้งาน Engine Brake แล้วก็ถ้าบางช่วงเนี่ย Engine Brake มันไม่ชะลอความเร็วไม่พอเขาก็ต้องแตะเบรกเดี๋ยวสังเกตจากไฟเบรกเขาดูนะครับช่วงนี้มันชันมากๆนะเขาอาจจะต้องแตะเบรกไว้นานหน่อยคือจะต้องไม่แตะค้างนานมากนะครับถ้าค้างนานมากมันจะเหมือนรอบแรกที่เราลงด้วย Hill Descent Control นะครับแตะเบรกลงไปยาวๆเนี่ยเบรกก็จะร้อนได้ถ้าเป็นรถน้ำมันก็ใช้ตัว Engine Brake ช่วยนะครับในเกียร์ต่ำก็จะช่วยชะลอความเร็วไว้แต่ถ้าชะลอไม่ไหวก็แตะเบรกเพิ่มไปนะครับแตะปล่อยมันจะได้ไม่จับไว้ค้างนานจนร้อนนะครับอันนี้เขาน่าจะแอบให้เราลงไปก่อนนะครับลองดูโค้งหน้านี้นะครับดูว่าอาการที่ผมบอกเนี่ยมันหายไปไหมเนี่ยไม่มีแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าเราไม่ปิด ESP off นะครับจะมีอาการเหมือนว่า ABS ทำงานนะครับที่บริเวณเบรกเนี่ยจะสั่นแบบตึ๊กๆอยู่แล้วก็มีสัญลักษณ์ตัว ESP เนี่ยขึ้นที่บนหน้าจอนะครับอันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะตอนขึ้นระบบนี้ก็ทำงานบ่อยมากรวมถึงตอนลงนะครับตามโค้งหนักๆเนี่ยระบบจะทำงานขึ้นมานะครับอันนี้อาจจะมีเสียงทั้งขวดน้ำแล้วก็เสียงอุปกรณ์ดังสั่นเข้าไปในกล้องนะครับเดี๋ยวผมลองเก็บดีๆก่อนเสียงมันดังกวนเข้าไปในกล้องนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 43% แล้วนะครับได้คืนมาแล้ว 2% ตรงนี้ตั้งไว้ที่ Regen High นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรากดกลับออกไปดูที่หน้าโฮมที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูตรงนี้จะได้เห็นความเร็วช่วงลงเขาตรงนี้นะครับตรงโค้งเนี่ยเราค่อยๆเหยียบเบรกแล้วก็ลงไปเรื่อยๆเนี่ยก็ไม่มีอาการอะไรละแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้มันแปลกมากเลยนะครับอันนี้ก็ได้เห็นกันนะครับว่าเราจะเจออาการแบบไหนในคันนี้นะครับช่วงที่ลงเขาถ้าเราปิดระบบเนี่ยแล้วเป็นช่วงฝนก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับมันอาจจะลื่นถลายได้นี่ยังดีว่าถนนแห้งนะครับต้องลงอย่างระมัดระวังถ้าปิดพวกระบบช่วยกันลื่นถลายตรงนี้นะครับยกเท้าออกจากเบรกรีเจนประมาณ-16% power แล้วก็ความเร็ว43นะครับเราก็เหยียบเบรกเพิ่มเข้าไปก็จะรีเจนเพิ่มนะครับ
แบตเพิ่มขึ้นมาเป็น 44% แล้วโอเคเราลงกันต่อครับวันนี้เนี่ยคนก็มาแคมปิ้งกันเยอะแล้วนะครับตอนแรกเรามาถึงประมาณ 2-3 โมงเห็นรถแค่ไม่กี่คันแต่พอ 5 โมงเนี่ยรถเกือบจะเต็มเลยนะครับลานจอดบริเวณเมื่อกี้ก็อากาศดีนะครับ20 องศาช่วง 5 โมงเช้านี่ผมว่าน่าจะต่ำกว่า 15 องศานะทางบริเวณจุดนี้เริ่มเป็นหลุมมากกว่าเดิมแล้วนะครับขับมาตรงนี้ผมต้องระวังขึ้นแล้วอาจจะซ่อมช่วงหลังหน้าฝนนะผมว่าต้องแบบเอายางมาต่อยมาปะสักหน่อยตรงโค้งนี้นะครับโค้งหนักช่วงสุดท้ายละตรงโค้งนี่บางทีก็เสียวเหมือนกันนะผมมองไม่เห็นที่พื้นว่ามันมีก้อนหินวางอยู่หรือเปล่าโอเคมาถึงตรงจุดนี้แล้วนะครับอากาศกำลังดีแล้วก็วิวสวยเลยบริเวณนี้ยังอุณหภูมิ22 องศานะครับแต่รีเจนของคันนี้เนี่ยมันจะแปลกอยู่นิดนึงตรงที่ว่ามันมีดีเลย์นิดนึงตอนที่รถไหลแล้วเราจะปล่อยให้มันรีเจนอ่ะมันจะมีอาการแบบไหลไปนิดนึงแล้วค่อยหน้าทิ่มลงนะครับเพราะว่ารีเจนทำงานแบบดีเลย์ผมไม่แน่ใจว่าซอฟต์แวร์ล่าสุดเนี่ยเขาปรับแก้หรือยังนะครับเห็นผ่านมาบ้างว่ามีการปรับแก้ในเรื่องของการรีเจนจริงๆอยากจะให้เป็นแบบว่ายกเท้าแล้วก็รีเจนทันทีนะครับพอมันมีอาการดีเลย์อยู่นิดนึงเนี่ยมันอาการมันแปลกๆเหมือนว่าเราสู้กันอยู่กับคันเร่งนะครับยกเท้าแล้วก็เดี๋ยวเหมือนมีไหลก่อนแล้วก็ค่อยเบรกลงมาแบบนี้นะครับขาที่ขับมาเราใช้แบตเตอรี่ไป 32% นะครับขับลงไปถึงข้างล่างเนี่ยเราควรจะต้องมีแบตเตอรี่ขั้นต่ำที่ 40เพราะว่าขาขับกลับเชียงใหม่คิดว่าใช้แบตไม่น่าถึง 30% นะครับน่าจะพอตอนนี้แบตเตอรี่เราเพิ่มขึ้นมาเป็น 45% แล้วเนี่ยอาการมันแปลกมากเลยนะครับพอรีเจนแบบดีเลย์แบบเนี้ยพอผมเร่งความเร็วขึ้นไปยกเท้าออกนิดหน่อยเนี่ยมันก็เบรกแบบว่าอาการเป็นอยู่อย่างนี้มันไม่สมูทนะคือเราต้องการใช้รีเจนแบบหนักแต่มันเป็นอาการรีเจนแปลกๆนิดนึงเนี่ยเสียงผมคือรถก็เหมือนจะแบบชะลอความเร็วปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นคันอื่นๆการรีเจนมันจะรีเจนตั้งแต่เรายกเท้าจากคันเร่งนะอันนี้มันแปลกอยู่นิดนึงคือถ้าเป็นทางราบเนี่ยผมก็เปิดเป็นรีเจนเลเวลต่ำถ้ารีเจนเลเวลต่ำมันจะไม่มีอาการแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเปิดเป็นรีเจนต่ำก็ได้เดี๋ยวเหยียบเบรกเพิ่มเอานะครับตรงจุดนี้ไม่สามารถเลี้ยวเข้าไปได้เพราะว่าหินมันก้อนใหญ่เกินไปเราจะขับลงไปถึงบริเวณห้วยแม่งอนนะครับแล้วก็วัดอุณหภูมิจานเบรกกันดูตรงนี้ยังเป็นทางตรงอยู่เดี๋ยวช่วงลงเนินจุดสุดท้ายนะครับที่เป็นทางชันๆที่เราขับขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเหยียบเบรกยาวๆให้ดูเลยแล้วก็ดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับพอเปลี่ยนเป็นรีเจนแบบต่ำสุดนะครับขับดีขึ้นเลยเพราะว่ามันไม่มีอาการรีเจนหนักๆแบบจังหวะมันแปลกครับพอจังหวะการรีเจนมันแปลกมันเหมือนเราขับแล้วไม่สมูทนะครับเราก็อาจจะปรับเป็นรีเจนโลไว้ถ้าอยู่ในช่วงที่มันไม่ได้ลงชันแบบหนักมากไม่งั้นขับไปมันจะรู้สึกแปลกๆหน่อยเราก็ใช้วิธีเหยียบเบรกลงไปแทนนะครับก็จะเป็นการเพิ่มความหนักในการรีเจนแล้วก็ได้ไฟกลับมานะครับคือถึงแม้เราจะตั้งรีเจนไว้โลเนี่ยถ้ามันเป็นจุดที่ลงหนักจริงๆเราเหยียบเบรกลงไปลึกๆเนี่ยค่าการรีเจนมันก็สูงขึ้นไปใกล้เคียงกันนะครับเพียงแต่ว่าในรีเจนไฮเนี่ยมันเหมือนเป็นการเซตไว้ว่าแค่เรายกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยก็ให้รีเจนลงไปหนักๆทันทีเลยนะครับแต่ถ้าเราจะใช้รีเจนโลเราก็แค่เหยียบเบรกลึกลงไปค่าการรีเจนเวลาที่เราขับลงทางชันแบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่เลยนะผมว่าแต่ตอนที่เราขับทางราบนะครับตั้งเป็นรีเจนไฮแค่ยกเท้าจากคันเร่งเนี่ยติดลบ50ลบ 60% ในผมลองเลือกไฮดูหน่อยในคันนี้เนี่ยจะต่างกันอยู่นิดนึงนะครับคือถ้าตั้งไว้โลเนี่ย
ช่วงที่เราเหยียบอยู่ความลึกคันเร่งเท่าเดิมนะมันจะไม่ค่อยลงลบต่ำสักเท่าไหร่สำหรับคันนี้อาจจะต้องตั้งไว้ไฮนะครับถ้าคันอื่นๆเนี่ยเราไม่ต้องตั้งเป็นไฮเราเหยียบลงไปลึกๆมันก็จะรีเจนเพิ่มได้แต่ถ้าคันนี้เนี่ยควรจะต้องตั้งไว้ที่ไฮแต่ก็เอาไว้ใช้กับช่วงที่มันลงแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นช่วงแบบตรงนี้เนี่ยทางราบๆหน่อยมันจะรู้สึกแปลกๆถ้าเราแค่ยกเท้าออกจากคันเร่งนิดนึงมันจะมีอาการครับรีเจนหนักๆแล้วมันจะไม่สมูทนะครับให้เป็นช่วงลงเนินตรงนี้ยกเท้าออกจากคันเร่งนะครับรีเจนประมาณ-16%ไม่งั้นต้องคอยเลี้ยงคันเร่งไว้นะครับแบบนี้สมูทหน่อยแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งช่วงที่เป็นทางลงเนินชันๆนะครับ-21%ตรงนี้เป็นจุดที่ลงยาวๆแล้วนะครับผมเหยียบเบรกเพิ่มก็ลบประมาณ24%นะครับรีเจนไม่หนักเหมือนตอนที่เราขับทางราบดูเลยนะครับที่ผมทดสอบช่วงขับออกมาจากเชียงใหม่แบตเตอรี่ประมาณ 95% ยังขึ้นว่ารีเจน-60% นะครับตอนนั้นเราเร่งความเร็วขึ้นไปประมาณ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ละยี่ห้อก็ต่างกันไปนะครับบางคันเนี่ยเหยียบเบรกลงไปจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ารีเจนเพิ่มขึ้นไปสูงแต่บางคันอย่างเช่นอันนี้พอเป็นช่วงลงเขาเนี่ยพยายามเหยียบให้มันรีเจนหนักๆนะครับแต่มันก็จะอยู่ประมาณ-20 -30% ล่าสุดที่เอา X เผิงมานะครับสามารถกดคันเร่งสามารถกดเบรกลงไปยาวๆนะครับรีเจนขึ้นไปแบบ-61 กิโลวัตต์อันนั้นคือสามารถกดให้เห็นรีเจนได้ง่ายๆเลยแต่บางยี่ห้อก็จะเป็นเหมือนกับคันนี้แหละครับคือเราพยายามเหยียบเบรกให้มันรีเจนหนักๆแต่มันก็จะอยู่สักประมาณค่าหนึ่งที่เขาตั้งไว้โอเคเดี๋ยวเราจะแวะดูอุณหภูมิจานเบรกกันนะครับอันนี้ลงมาแบบไกลมากๆเลยนะเทียบกับรอบแรกที่เราลงระยะทางสั้นๆนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 5% นะครับมาดูอุณหภูมิจานเบรกนะครับอุณหภูมิจานเบรกหน้าขึ้นมาถึง190องศาเลยนะครับอันนี้แปลกดีนะน่าจะเป็นเพราะว่าเขารีเจนไม่หนักแน่ๆเลยล้อหลังก็182นะครับคันนี้กลายเป็นว่าช่วงลงเขาเนี่ยใช้เบรกเยอะอยู่เหมือนกันนะครับถึงว่าค่ารีเจนเนี่ยมันอยู่ประมาณ-20% นะครับ-20 -30% อันนี้ก็แปลกดีนะครับนี่ขนาดเราไม่ใช้ Hill Descent Control นะครับลงเขามาอุณหภูมิจานเบรกขึ้นมา190ยังดีนะครับว่าเขาเอาระบบรีเจนเข้ามาช่วยนี่ถ้าเขาไม่เอาระบบรีเจนเข้ามาช่วยเลยเนี่ยน่าจะร้อนกว่านี้อีกนะเราขับลงมาทั้งไกลนะครับแล้วผมยังไม่เคยเห็นเลยนะขับลงมาแม้จะใช้รีเจนเนี่ยก็ยังเอาเบรกเข้ามาใช้เยอะนะครับสำหรับคันนี้กลายเป็นว่าเบรกร้อนขึ้นนะครับสำหรับคันนี้ก็คนละอย่างกับที่ผมบอกเลยนะส่วนใหญ่คันอื่นที่ทดสอบมาจะไม่เป็นแบบนี้นะถ้าเราใช้รีเจนเนี่ยขับลงทางชันไกลๆเหยียบเบรกลงมาเรื่อยๆเต็มที่นะครับอุณหภูมิจานเบรกมันขึ้นไปผมให้แบบเพิ่มขึ้นไปอีกสัก50องศาก็ได้ยังไม่เจอคันไหนนะครับที่เปิดใช้งานรีเจนลงทางชันหนักๆแล้วเอาเบรกเข้ามาใช้งานเยอะขนาดคันนี้นะครับขึ้นมาที่190องศาแต่ถ้าเทียบกันกับครั้งแรกที่เราลงระยะทางสั้นๆอันนั้น190ถ้าเขาไม่เอารีเจนเข้ามาช่วยเลยเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกผมว่าขึ้นไประดับ300กว่าองศาเลยนะครับยังดีนะที่เอารีเจนเข้ามาช่วยบ้างผมก็ขับเพลินๆลงมาเลยนะจานเบรกร้อนขึ้นมาซะขนาดนี้แล้วก็ถึงว่านะครับแบตเตอรี่ที่เราได้กลับมาเนี่ยตอนนี้แค่ 5% เองนะเทียบกับรถที่เป็นแบตเตอรี่ไซส์ใหญ่ใกล้เคียงกันเลยนะครับปกติแล้วถ้าแบตเตอรี่ไซส์เล็กลงมาเนี่ยตอนที่ขับขึ้นเราใช้แบตไปเปอร์เซ็นต์เยอะตอนกลับลงเนี่ยมันจะต้องได้เปอร์เซ็นต์กลับคืนเยอะเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เนื่องจากใช้ระบบรีเจนน้อยนะครับแล้วก็ไปใช้เบรกเยอะเนี่ยทำให้แบตเตอรี่ที่เราได้กลับมาเนี่ยมันไม่เยอะพอนะครับอันนี้ก็แปลกเหมือนกันนะเวลาที่ขับรีเจนไฮในทางราบนะครับเดี๋ยวผมลองเร่งความเร็วตรงจุดนี้ความเร็ว70ยกเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรีเจนได้ตั้ง-38%แต่ช่วงที่เราขับลงทางชันน่ะผมเหยียบเบรกให้มันรีเจนหนักๆมันไม่ยอมรีเจนหนักขึ้นไประดับนี้นะครับ
แปลกเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะซอฟต์แวร์เวอร์ชันนี้หรือเปล่านะครับของลูกค้าได้รับเนี่ยเขามีการอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วก็มีการปรับปรุงเรื่องระบบการรีเจนแล้วต้องลองดูในรถรุ่นที่เป็นซอฟต์แวร์ล่าสุดอีกทีนะครับคือขับบริเวณทางตรงรีเจนหนักมากๆแต่ขับลงทางชันเหมือนมีลิมิตการรีเจนไว้อันนี้ก็แปลกดีหลังจากจุดนี้ไปเนี่ยก็จะไม่ได้เป็นทางชันมากแล้วนะครับสรุปโดยรวมเนี่ยเราก็ได้แบตเตอรี่คืนมาประมาณ 5% นะครับจาก41เพิ่มขึ้นมาเป็น 46% แล้วก็ช่วงที่ขับลงนะครับต้องปิดระบบ ESC ไว้อีกจุดหนึ่งที่ผมไม่แน่ใจนะครับก็คือเรื่อง ESC ที่เราปิดช่วงขับลงนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลในเรื่องของปิด ESC แล้วทำให้การรีเจนน้อยลงหรือเปล่าจริงๆมันก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับในเมื่อเราปิด ESC มันก็ควรจะให้การรีเจนเนี่ยทำงานตามปกตินะครับถ้าเราไม่ปิด ESC เลยแต่ละโค้งที่โค้งเนี่ยมันก็จะมีอาการจืดๆตลอดเลยนะครับมันก็จะแปลกๆช่วงที่ลงเนินแล้วก็เลี้ยวโค้งสรุปว่าเดี๋ยวผมขับกลับขึ้นไปตรงทางชันนี้นิดนึงนะครับยังคาใจอยู่ว่าที่มันรีเจนไม่หนักเนี่ยจะเกี่ยวกับที่ผมปิด ESP หรือเปล่าเราจะขับขึ้นทางชันไปนิดนึงนะครับแล้วมันก็จะมีจุดสำหรับจอดเพื่อกลับรถขับลงมาตรงนี้น่าจะรู้ได้เลยนะครับดูอุณหภูมิก่อนที่ขับลงแล้วเดี๋ยวลองดูค่าเปอร์เซ็นต์การรีเจนนะครับว่ามันจะหนักกว่าในรอบแรกที่ผมลองเหยียบเบรกเพิ่มได้หรือเปล่าไม่งั้นนี่คือคาใจนะครับว่ามันเป็นเพราะผมไปกดปิด ESP เลยทำให้อุณหภูมิจานเบรกร้อนหรือเปล่านะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 43% นะครับเมื่อกี้ระหว่างที่ขับไปเนี่ยก็ใกล้ๆจะถึงปลายทางอยู่แล้วแหละแต่แบบว่ามันยังคาใจนะโอเคเราขับขึ้นด้วยโหมด normal เลยนะครับอันนี้เวลาที่เราขับมาเที่ยวเนี่ยก็ขับขึ้นไปแบบนี้ไม่มีการหยุดทางชันนะครับความเร็วสักประมาณ60กดคันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องคอยเข็นคันเร่งนะครับแต่คันเร่งเบาๆการใช้พลังงานอยู่ประมาณ 33% นะครับช่วงที่เป็นทางชันหนักๆตรงนี้ 20-33% แต่คันเร่งขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมแค่จะขับลงทางชันช่วงนี้แหละครับแล้วก็ดูความแตกต่างของอุณหภูมิจานเบรกนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นมาสักเท่าไหร่รอบนี้เป็นการขึ้นแบบปกตินะไม่ต้องคอยหยุดทางชันแล้วก็เร่งออกจากบริเวณที่หยุดนะครับตรงนี้ชะลอความเร็วหน่อยตรงนี้เราขับตามมอเตอร์ไซค์ช้าๆนะครับก็เลี้ยงคันเร่งไว้เบาๆได้เลยไม่ต้องคอยห่วงนะครับว่ามันจะกำลังไหวหรือเปล่าแต่คันเร่งเบาๆได้เลยนะครับแบตเตอรี่เราก็เหลือน้อยกว่าในรอบแรกที่ขับขึ้นด้วยซ้ำเหลืออยู่แค่ 42% นะครับแต่ถ้าจะขับกลับขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยผมคิดว่ากลับลงมาใหม่นี่แบตน่าจะเหลือน้อยพอสมควรเลยดูที่อุณหภูมิจานเบรกก่อนที่จะขับลงทางชันนะครับสำหรับจานเบรกหน้าไม่เกิน50องศานะครับแล้วก็ดูที่จานเบรกหลังไม่เกิน40ด้านหน้าไม่เกิน50แล้วก็ด้านหลังไม่เกิน40องศานะครับเราขับลงทางชันแล้วก็กลับมาดูอุณหภูมิจานเบรกกันอีกทีนะครับลองขับลงกันดูอีกครั้งนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 41% เท่ากับตอนที่ขับลงจากบนยอดดอยเลยนะครับตอนนี้ผมไม่ได้ปิด ESC แล้วนะครับดูค่าการรีเจนลองเหยียบเบรกเพิ่มลบ 37% เดี๋ยวขับต่อไปดูตรงจุดที่ลงต่อเนื่องนะครับตรงนี้พยายามเหยียบเบรกไว้หน่อยไม่มีรถตามมานะครับถ้าขับลงทางชันรอบนี้แล้วสามารถรีเจนได้หนักขึ้นแสดงว่าการปิด ESC เนี่ยมีผลต่อการรีเจนนะครับดูตรงจุดนี้รีเจนลบ 13ผมเหยียบเบรกเพิ่มรีเจนลบ 25นะครับไม่มีรถตามหลังมารีเจนลบ 26รีเจนลบ 33นะครับผมว่าน่าจะใกล้เคียงเดิมนะรีเจนมันไม่ต่ำไปกว่าลบ 46% ตรงจุดนี้โอเคมีลุ้นครับเดี๋ยวเราลองดูกันนะเมื่อกี้อุณหภูมิจานเบรกหน้าไม่เกิน50นะครับ
จานเบรกหลังไม่เกิน40องศาเหยียบเบรกเพิ่มดูนะเขาก็เซตการรีเจนมาแปลกดีนะบนทางเรียบๆเนี่ยเราสามารถเหยียบเบรกให้รีเจนหนักๆได้แต่พอลงทางชันเนี่ยทั้งที่มันควรจะรีเจนหนักได้ง่ายๆเนี่ยแต่มันทำได้ยากมากเลยนะครับรีเจนต้องเหยียบแรงจริงๆถึงจะลบ40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับลบ29%ได้แบตคืนมา 1% นะครับลงมาถึงแล้วลงสั้นๆนี้ก็รู้แล้วนะครับเดี๋ยวเราดูที่อุณหภูมิจานเบรกมันจะเพิ่มขึ้นสักเท่าไหร่มาดูอุณหภูมิจานเบรกกันครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น55องศานะครับก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะอยู่ที่ประมาณ55องศาเพิ่มขึ้นมายังไม่ถึง10องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกหลังตอนแรกไม่เกิน40นะครับมีขึ้นมา40เพิ่มขึ้นมานิดนึงเหมือนกันสำหรับเรื่องการรีเจนนะครับก็แปลกดีนะครับคันนี้ถึงแม้ว่ารอบหลังเนี่ยลองแบบไม่ปิด ESC อุณหภูมิจานเบรกก็เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ10องศานะครับแล้วก็ดูเหมือนการรีเจนเนี่ยก็จะรีเจนได้หนักกว่านิดนึงแต่ผมว่ามันอาจจะไม่แตกต่างกันก็ได้นะครับถ้าขับลงมายาวๆเนี่ยอุณหภูมิจานเบรกก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกเหมือนกันก็คือใช้เบรกเป็นหลักแต่มีการเอาระบบรีเจนเข้ามาช่วยนะครับในเรื่องของการขับลงเขานะครับเรื่องการรีเจนแล้วจานเบรกร้อนเนี่ยผมว่าอาจจะต้องดูในซอฟต์แวร์ของรถคันที่ส่งมอบให้ลูกค้าอีกทีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในรถของลูกค้าที่ได้รับไปเห็นว่าสามารถชาร์จได้กำลังไฟสูง120 ถึง 130 กิโลวัตต์เลยซึ่งมันเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดกว่านะครับในเวอร์ชันที่ให้สื่อนำมาทดสอบเนี่ยภาษาไทยก็ยังไม่มีเลยนะครับแล้วก็การชาร์จทำได้แค่ประมาณ97 ถึง 98 กิโลวัตต์ก็เลยยังไม่แน่ใจว่าในเรื่องระบบการรีเจนเนี่ยมันจะแตกต่างกันหรือเปล่านะครับหากขับลงเขาคันนั้นอาจจะขับลงแล้วก็อุณหภูมิจานเบรกไม่ร้อนแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องลองทดสอบดูอีกทีเพราะเห็นว่ามีการปรับปรุงในเรื่องของการรีเจนด้วยเหมือนกันนะอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่เท่าที่เห็นโพสต์มาบ้างในเน็ตนะครับเรื่องชาร์จเนี่ยเห็นว่าตัวเลขขึ้นไปได้ถึง124กิโลวัตต์เลยแต่คันนี้ซอฟต์แวร์นี้ยังชาร์จได้แค่97กิโลวัตต์นะครับขับมาถึงที่เชียงดาวแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 25% และจะต้องขับกลับอีกประมาณไม่เกิน70กิโลเมตรนะครับถ้าคำนวณแบบคร่าวๆเนี่ยที่ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบตเตอรี่ 1% จะขับได้ประมาณ4กิโลเมตรนะครับแบตที่เหลือ 25% ผมคำนวณแบบคร่าวๆก่อนเลยนะตีว่าใช้สัก 20% นะครับถ้าดูแล้วเราขับไปไม่เกิน70เนี่ยไปถึงโรงแรมแบตก็น่าจะเหลือประมาณ 7-8% นะเดี๋ยวลองดูตอนที่กลับไปถึงโรงแรมนะครับและช่วงบริเวณนี้เป็นถนนที่มืดนะครับได้เห็นถึงไฟหน้าของคันนี้นะช่วงขับถนนสวนเลนแบบนี้นะครับไฟหน้าสว่างดีเลยนะครับเมื่อวานที่ขับมาจากกรุงเทพไปเชียงใหม่อันนั้นเป็นขับช่วงทางหลวงถนนเส้นใหญ่ๆเนี่ยอันนั้นก็เห็นแล้วว่าไฟเนี่ยส่องสว่างดีอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยไฟที่ส่องออกไปด้านข้างนะครับเห็นได้ชัดดีเลยกลับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 11% เยอะกว่าที่ผมประเมินไว้นะครับคิดว่ากลับมาแล้วแบตน่าจะเหลือสัก 7-8% กลายเป็นว่าเหลือ 11% ช่วงที่ขับออกจากแถวบริเวณเซเว่นนะครับตรงจุดนั้นเนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 41% นะครับก็เรียกว่าใช้ใกล้เคียงกับขาไปเลยนะครับขับกลับมาเนี่ยใช้ไป 30% กลับมาถึงที่โรงแรมเนี่ยช่องชาร์จยังว่างอยู่อีก5ช่องเลยนะครับตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ากลับมาแล้วรถจะเสียบชาร์จกันเต็มนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับเมื่อคืนมาถึงวันศุกร์ยังจอดชาร์จกันอยู่หลายคันเลยแล้วก็มาดูที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 11% นะครับที่ตรงนี้มาดูระยะทางที่ขับไปทั้งหมดวันนี้336กิโลเมตรนะครับส่วนค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยไม่สามารถดูได้นะครับถ้าดูตอนนี้เนี่ยจะเป็นก่อนที่จะขับกลับมานะครับ
9 กิโลวัตต์hour ต่อ 100 กิโลเมตรระยะตรงนี้เนี่ยจับมาจากปั๊มปตทชัยประการนะครับขากลับมันเป็นการวิ่งลงทางชันมาเรื่อยๆนะครับวิ่งลงเขาการใช้พลังงานมันเลยต่ำมากนะครับแล้วก็มาดูที่กราฟตรงนี้ผมใช้แอปนะครับจับตั้งแต่ขับไปจนถึงขับกลับเวลาทั้งหมดเนี่ย9 ชั่วโมง 14 นาทีนะครับรวมเวลาที่จอดทั้งหมดแล้วส่วนเวลาขับล้วนๆเนี่ย7 ชั่วโมง 16 นาทีนะครับที่รถขยับความเร็วเฉลี่ยเนี่ยถ้าเราดูเฉพาะตรงนี้46 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าเส้นทางที่ขับมันมีแต่ทางโค้งเป็นส่วนใหญ่นะครับจะขับได้เร็วๆเนี่ยช่วงใกล้ๆเชียงใหม่ถึงจะมีทางตรงนะครับแล้วก็ดูที่กราฟตรงนี้อันนี้จะเป็นกราฟความชันนะครับช่วงที่ขับออกจากเชียงใหม่เนี่ยมันค่อยๆสูงขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นตรงนี้สูงไปเลยนะครับตรงจุดนี้ก็จะเป็นดอยอ่างขางนะครับที่อยู่สูงตรงนี้แล้วก็มีขับกลับลงมานะครับขากลับก็จะเป็นการขับแบบลงทางชันลงเนินลงเขามาเรื่อยๆทำให้ขากลับเนี่ยใช้พลังงานน้อยกว่าขาที่ขับไปนะครับวันนี้ชาร์จกับเครื่องชาร์จ7 กิโลวัตต์นะครับแทบจะเป็นการทำรีบาลานซ์แบตเตอรี่ไปในตัวเลยนะครับขับไปกลับดอยอ่างขางแบตเหลือน้อยๆแล้วก็มาเสียบชาร์จนะครับประมาณ 5.9 ถึง 6 กิโลวัตต์ถ้าเราดับเครื่องกำลังไฟเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เปิดแอร์ไว้อยู่ไฟก็เลยเข้าอยู่แค่ประมาณนี้นะครับเสียบชาร์จไว้ตื่นมาตอนเช้าเนี่ยแบตเตอรี่ก็เต็มแล้วนะครับก็เหมือนกับเมื่อวานที่ผมขับจากกรุงเทพมาเชียงใหม่นะครับถ้าไม่ได้เป็นช่วงเทศกาลเนี่ยสำหรับหัวชาร์จที่มีถึง6หัวที่โรงแรมเนี่ยไม่ค่อยน่าห่วงเลยนะครับแต่ถ้าเป็นเทศกาลเนี่ยอาจจะต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับว่ากลับมาที่โรงแรมแล้วอาจจะมีรถชาร์จเต็มนะครับแต่ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยที่ Moose Hotel เป็นโรงแรมที่มีหัวชาร์จเยอะสุดแล้วนะครับมีถึง6หัวชาร์จไม่แน่ใจว่าโรงแรมอื่นในเชียงใหม่มีโรงแรมไหนที่หัวชาร์จเยอะกว่า6หัวหรือเปล่านะครับพาดูไฟด้านนอกแล้วก็ด้านในรถนะครับตอนนี้เปิดไฟฉุกเฉินไว้นะครับให้เห็นถึงตำแหน่งของไฟเลี้ยวด้านหน้าเนี่ยก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นะครับสำหรับไฟเลี้ยวไฟหน้าเนี่ยสว่างดีมากเลยนะครับช่วงที่ขับตอนกลางคืนที่ได้ถ่ายให้ดูกันแล้วก็ตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับนอกจากบริเวณนี้ก็จะมีตรงกระจกมองข้างนะครับถัดมาบริเวณพอร์ตชาร์จตรงนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะบอกตอนนี้ชาร์จอยู่นะครับจะเป็นไฟสีเขียวกระพริบแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับด้านหลังตำแหน่งของไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรงนี้เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับเป็นสีขาวส่องสว่างดีเลยนะครับแล้วก็ที่ตำแหน่งด้านใต้ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับผมเปิดไฟตัดหมอกไว้ให้ดูตรงนี้สำหรับไฟเบรกนะครับจะมีที่ตำแหน่งด้านบนนี้ด้วยตอนนี้เนี่ยไม่สามารถเหยียบเบรกให้ดูได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูที่บริเวณด้านในไฟแอมเบียนไลท์นะครับจะมีเส้นตรงนี้จากประตูด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเฉพาะคู่หน้านะครับแล้วก็วิ่งผ่านไปที่คอนโซลบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับส่วนด้านหลังไม่มีแอมเบียนไลท์นะครับที่ด้านหลังแล้วก็ตอนนี้เปิดไฟภายในห้องโดยสารไว้นะครับแสงสว่างอยู่ในระดับถือว่าสว่างดีเลยนะครับสำหรับด้านหน้าทีนี้พอเบาะเป็นสีดำนะครับมันทำให้ความสว่างอาจจะโดนกลืนไปกับสีดำไม่มีไฟที่ส่องบริเวณเท้านะครับแล้วก็บริเวณที่เก็บของด้านใต้ตรงนี้ไม่มีไฟส่องแต่จะมีไฟอยู่รอบๆพอร์ต USB A แล้วก็ USB C นะครับแล้วก็มาดูที่ด้านหลังตอนนี้ผมก็กดเปิดไฟส่องภายในห้องโดยสารไว้นะครับก็จะส่องมาจากด้านข้างทั้ง2ด้านเลยนะครับจากฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาบริเวณนี้วันนี้เดินทางกลับกรุงเทพนะครับพอดีว่าช่วงเช้าเนี่ยมีขับไปรอบๆเชียงใหม่เลยมาชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% ที่ปั๊ม PT สารพีก่อนที่จะขับกลับกรุงเทพนะครับเดี๋ยวดูว่าในขากลับเนี่ยจะใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับอยู่ทางหลวงดอยขุนตาลนะครับตอนนี้เนี่ยขับลงทางชันถ้าลงทางชันด้วยความเร็วสูงแบบนี้นะครับ
รีเจนจะอยู่ประมาณ-20แล้วถ้าเรากดเพิ่มเนี่ยรีเจนมันก็จะขึ้นไปประมาณ-40 -50% นะครับขนาดว่าผมตั้งเป็นรีเจนโลไว้ต่างกันกับเมื่อวานที่ลงดอยอ่างขางนะครับถ้าลงแบบไม่ได้เร็วมากเนี่ยค่าการรีเจนมันจะไม่ยอมเพิ่มสูงให้เลยนะครับ-63% ที่รีเจนโลนะครับเหมือนว่าระบบรีเจนคันนี้เนี่ยจะรีเจนได้สูงต้องใช้ความเร็วสูงด้วยนะครับดูช่วงเข้าโค้งบริเวณดอยขุนตาลการเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีนะครับอันนี้ในคอนดิชันที่บรรทุกน้ำหนักมาด้วย240กิโลกรัมนะครับวันที่ขับมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้าโค้งได้ดีฮะเวลาเข้าโค้งดอยขุนตาลแบบนี้นะครับเนี่ยโค้งไปมาเนี่ยยิ่งมีน้ำหนักกดข้างหลังด้วยนะครับซึ่งทุกๆคันที่ผมขับมาเส้นเชียงใหม่เนี่ยก็บรรทุกน้ำหนักมาเหมือนกันนะครับแต่คันนี้เนี่ยก็ถือว่าเรื่องเข้าโค้งเนี่ยทำได้ดีความเร็ว90ความเร็ว100เนี่ยเราแตะเบรกลงไปรีเจนประมาณ-50 -60% power นะครับมาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับระยะทาง255กิโลเมตรจากปั๊ม PT ที่สารพี แบตเตอรี่เหลืออยู่ 29% นะครับแล้วก็ตอนนี้เที่ยงครึ่งพอดีตอนนี้ผมกดดูรอบๆแถวนี้นะครับวันนี้เนี่ยเป็นช่วงหยุดยาวก็เลยมีรถมาชาร์จกันหลายที่เลยนะครับบางจากตรงนี้มี PA 50 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ Elex ตรงนี้จะมี150กิโลวัตต์ก็มีรถชาร์จอยู่1คันยังว่างอีก1ช่องนะครับช่วงตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาเนี่ยก็จะมีปั๊มปตท.นะครับมีสถานีชาร์จอีกทีตรงข้ามกันถ้าใครจะแวะโลตัสนะครับกินข้าวก็สามารถชาร์จของอัลเทอร์วิมได้ผมดูแล้วแบตเตอรี่ 28% เนี่ยน่าจะพอสำหรับวิ่งไปชาร์จที่กำแพงเพชรนะครับผมอาจจะไปชาร์จที่กำแพงเพชรให้แบตเหลือน้อยกว่านี้นะครับอันนี้เป็นการทดสอบเดินทางแบบทำเวลาเหมือนกับขามานะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่ได้รีบนะจุดเมื่อกี้ก็สามารถแวะชาร์จนะครับหรือเลยตัวเมืองออกไปนิดหน่อยเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีจุดชาร์จเดี๋ยวผมพาเลี้ยวเข้าไปดูนะครับระยะทางจากเชียงใหม่มาถึงตากเนี่ยมันเป็นระยะทางที่ควรจะแวะชาร์จหรือแวะพักกินข้าวพอดีเลยนะครับประมาณ260ถึง270กิโลเมตรถ้าขับออกมาจากตัวเมืองเนี่ยแล้วมาถึงจุดนี้ผมว่าแบตน่าจะเหลือประมาณ 20% พอดีอันนี้ขับออกมาจากที่สารพีแบตก็เลยเหลือ 29% นะครับในตัวเมืองตากเมื่อกี้ที่ผมบอกไปก็มีจุดชาร์จเยอะนะครับช่วงที่เราขับออกมาตรงจุดนี้ก่อนจะถึงแยกที่ไปแม่สอดเนี่ยฝั่งตรงข้ามปั๊ม PT ตรงนี้ก็มีสถานีชาร์จของ Elex by EGAT นะครับถ้าเป็นขาขึ้นเนี่ยก็แวะชาร์จตรงนี้ก็ได้หรือเราจะกลับรถไปชาร์จก็ได้นะครับหากว่ามาถึงที่ตากแล้วแบตเตอรี่เหลือน้อยจริงๆสถานีชาร์จในเมืองเนี่ยเต็มหมดก็ขับออกมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมีสถานีชาร์จตรงนี้ขับออกไปอีกนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีสถานีชาร์จของเลเว่นะครับแล้วก็ของ Spark ที่กำลังติดตั้งใกล้ๆจะเปิดให้ใช้งานแล้วนะครับถัดออกไปอีกก็มีปั๊มปตท.นะครับที่มีตู้ชาร์จเป็น180กิโลวัตต์นะครับเพิ่งตั้งได้ยังไม่นานสถานีชาร์จเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับเส้นทางเหนือถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าอยากจะชาร์จที่จุดไหนตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าอยากเลือกสถานีชาร์จที่ชาร์จได้แรงและเร็วมากกว่านะครับถ้าไม่ต้องการแบบแรงมากๆเนี่ยตู้120กิโลวัตต์นี่มีเพียบเลยนะครับเลยแยกแม่สอดมานะครับจะมีปั๊มบางจากอยู่1ปั๊มให้เลยมาก่อนนะครับอันนี้ปั๊มที่2ที่นี่ที่ผมบอกนะครับมีร้านอาหารอยู่ทางนี้ห้องน้ำอยู่ทางนู้นนะครับมีห้องอาบน้ำด้วยแล้วก็ขวามือนี้นะครับพาเลี้ยวไปดูตรงนี้จะเป็นจุดชาร์จของ Spark แล้วก็ Level Charger นะครับเห็นไหมครับตู้นี้ยังว่างอยู่เลยที่ผมแนะนำบอกว่าเรามีไว้ให้ครบทุกแอปคนส่วนใหญ่จะไปชาร์จ EV Station นะครับหรือไม่ก็ Elex by EGAT ตอนนี้ตู้120กิโลวัตต์ว่างอยู่ถ้าจะชาร์จตรงนี้เนี่ยชาร์จได้สบายๆเลยนะครับผมสามารถชาร์จแล้วก็ไปกินข้าวได้โดยที่ไม่ต้องไปแย่งกับจุดชาร์จในเมืองได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 27% เดี๋ยวผมจะขับไปชาร์จที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไปถึงแล้วเนี่ยจุดชาร์จจะว่างหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองขับไปก่อนปั๊มบางจากจุดนี้เนี่ยค่อนข้างสะดวกนะครับเพราะว่า
ถ้าเราขับขึ้นเชียงใหม่อยากมาชาร์จเนี่ยขับเลยไปสักประมาณ500 เมตรมีจุดกลับรถชาร์จเสร็จออกมาจากปั๊มแล้วก็กลับรถไปฝั่งนู้นได้เลยนะครับถัดมาหน่อยจะมีปั๊มปตทนะครับตรงนี้ก็จะมีจุดชาร์จของ EV Station อยู่มาถึงปั๊มบางจากที่กำแพงเพชรแล้วนะครับตรงนี้ชื่อว่าปั๊มบางจากนครชุมนะครับจะมีจุดชาร์จของ Spark 4 หัวชาร์จแล้วก็มี Level Charger 120 กิโลวัตต์อยู่ด้านหน้าปั๊มด้วยนะครับรวมทั้งหมดจุดนี้มีอยู่6หัวชาร์จนะครับพอดีว่าช่องชาร์จเราอยู่ด้านหน้าขวาแล้วสายมันไม่ถึงนะครับถ้าจะให้ถึงเนี่ยต้องปลดลงมาเดี๋ยวผมไปชาร์จกับ Level Charger ก็ได้นะตู้ยังว่างอยู่ตู้ของ Spark นี้สามารถใช้แอปของ Level ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตู้นี้มันจะเป็น120 กิโลวัตต์200 แอมป์โอ้ยผมใช้คันนี้แล้วก็ลืมว่าช่องชาร์จอยู่ด้านหน้าจะเอาแต่ท้ายเข้านะครับน่าจะได้ไฟสักประมาณ80 กิโลวัตต์แล้วก็ที่นี่ผมจะแวะกินข้าวด้วยพอดีนะครับอาจจะชาร์จช้าลงเล็กน้อยไม่น่าจะเป็นไรนะชาร์จกับตู้นี้ไฟเข้าประมาณ74 กิโลวัตต์นะครับสำหรับตู้เลเวลนี้แล้วก็มีรถมาชาร์จด้วยกันพอดีไม่แน่ใจว่าวันนี้เราจะใช้เวลาชาร์จรวมเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมไปกินข้าวก่อนแล้วก็กลับมาดูอีกทีนะครับใช้เวลาชาร์จไป20 นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก 9% เพิ่มขึ้นมาเป็น 40% ผมไปกินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวไปชาร์จที่สถานีหน้าต่ออันนี้ถ้าเราชาร์จแบบแชร์กันนะครับก็จะได้ประมาณ57 ถึง 60 กิโลวัตต์นะครับหารคนละครึ่งพอดีเวลาชาร์จ2คันนะครับ Jeku 5 EV ที่ผมนำไปทดสอบชาร์จแบบรับกำลังไฟได้สูงสุด97 ถึง 98 กิโลวัตต์ตามซอฟต์แวร์เดิมนะครับใช้เวลาในการชาร์จ10 ถึง 80% เนี่ย34 นาทีเมื่อกี้เราแวะชาร์จ20 นาทีจากแบตเตอรี่ 9 มาถึง 40% ได้แบตมา 31% นะครับถ้าเราจะชาร์จไปถึง 80% เนี่ยผมคำนวณดูคร่าวๆจะใช้เวลาประมาณ45 นาทีนะครับก็ต่างกันอยู่ประมาณ10 นาทีถ้าเทียบกับชาร์จแบบเต็มกำลังนะครับก็ถือว่าไม่นานมากนะถ้าเราแวะกินข้าวนะครับแวะพักสักครึ่งทางพอดีนี่ก็ขับมาได้300 กว่ากิโลเมตรนะครับแวะชาร์จ40 นาทีถ้ารับกำลังไฟได้แค่60 กิโลวัตต์นะครับก็จะได้แบตเพิ่มมาอีก 70% จาก10 ถึง 80 นะครับถ้าเราขับต่อไปอีกจนแบตเหลือ 10% เนี่ยแบตที่ได้มา 70% นี้ขับได้ระยะทางมากกว่า200 กิโลเมตรนะครับเอาแบบ 70% เนี่ยคูณกับ3ดูเลยก็ได้นะครับแบบขับ120ตลอดทางแบต 1% มันจะวิ่งได้3กิโลเมตรแต่ถ้าขับด้วยความเร็วกลางๆนะครับ110เนี่ยแบต 1% ก็ได้ประมาณ4กิโลเมตร4กิโลเมตรกับแบตที่เพิ่มขึ้นมาเกือบ300 กิโลเมตรเลยนะครับมาถึงที่ปั๊มบางจากหนองเบนนะครับอยู่ทางฝั่งขวาเดี๋ยวจะต้องกลับรถเพื่อไปชาร์จที่จุดนั้นนะครับตอนนี้มีชาร์จอยู่ทั้งหมด4 คันยังเหลืออีก2ช่องชาร์จนะครับที่จุดนี้กำลังไฟรวม600 กิโลวัตต์นะครับถ้าชาร์จพร้อมกัน6 คันจริงๆเนี่ยหารกันก็ยังเหลือคันละ100 กิโลวัตต์นะครับตอนนี้มาถึงแบตเตอรี่เหลืออยู่ 13% นะครับขับมาประมาณ100 กิโลเมตรจากปั๊มบางจากนครชุมที่กำแพงเพชรนะครับกำลังไฟเข้าเต็มที่นะครับ90 กิโลวัตต์เราชาร์จจากแบตเตอรี่ 13% นะครับแล้วก็ดูที่หน้าตู้เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับกำลังไฟขึ้นไปที่93 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวชาร์จไปสักแป๊บหนึ่งกำลังไฟมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตอนนี้แรงดันมันต่ำอยู่นะครับพอแรงดัน400 โวลต์กำลังไฟก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ยังเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันเก่านะครับถ้าเป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่เห็นว่าได้ประมาณ120 กิโลวัตต์ขึ้นไปแล้วนะครับสำหรับคันนี้ถ้าเราจะชาร์จที่จุดนี้จนขับกลับถึงกรุงเทพได้เนี่ยถ้าเอาชัวร์ๆก็ต้องชาร์จขึ้นไปสัก 90% นะครับแต่ถ้าเอาแบบใช้เวลาไม่เยอะชาร์จสัก 80% ก็ได้แล้วดูนะครับถ้าไม่ได้ขับเร็วมากแบตเตอรี่ 1% มันวิ่งได้4 กิโลเมตรเราจะใช้สัก 70% ที่เพิ่มขึ้นมานะครับจาก10 ถึง 80 เนี่ยถ้า47มัน28มันก็จะไปถึงกรุงเทพได้พอดีนะครับแต่ถ้าเราใช้ความเร็วสูง120
มันอาจจะไม่ถึงนะครับก็ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้ชาร์จจากแบตเตอรี่ประมาณ 13% ถึง 80% ผมคิดว่าน่าจะภายในครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าที่ไปทดสอบชาร์จมา10 ถึง 80 มันคือ 35 นาทีนะครับและที่สถานีก่อนหน้านี้นะครับที่เราชาร์จด้วยกำลังไฟ 60 กิโลวัตต์จากแบตเตอรี่ 9 ถึง 40% เนี่ยมันใช้เวลาไป 20 นาทีผมคำนวณดูคร่าวๆนะครับถ้าเราจะชาร์จจนถึงแบตเตอรี่ 80% ก็จะใช้เวลาสัก 45 นาทีช้ากว่าชาร์จกับตู้แรงๆอยู่แค่ประมาณ 10 นาทีเองนะครับก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากเลยนะครับถ้าการเดินทางเนี่ยไม่ได้เป็นแบบต้องการทำเวลาเร็วๆมากนะครับก็แวะชาร์จสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดินทางต่อได้ระดับ 2-300 กิโลเมตรนะครับชาร์จมา 19 นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 58% และกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ 97 กิโลวัตต์คันนี้เนี่ยเรื่องรักษาอุณหภูมิระหว่างชาร์จทำได้ดีนะครับคือ 90 กว่ากิโลวัตต์ตั้งแต่แบตเตอรี่ต่ำๆจนถึงประมาณ 59% นี้นะครับแล้วเดี๋ยว 60% ก็จะดรอปลงไปเหลือประมาณ 64-65 กิโลวัตต์ผมคิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะสเปคใหม่ของเขานะครับที่สามารถอัพซอฟต์แวร์แล้วชาร์จได้กำลังไฟถึง 120 กิโลวัตต์ถ้าจริงๆแล้วสามารถรับได้ระดับ 120 กิโลวัตต์แต่มาชาร์จแค่ประมาณ 90 กิโลวัตต์เนี่ยมันเลยทำให้ได้แฟลตเคิร์ฟนานๆนะครับตั้งแต่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 10% ยัน 59% แล้วก็พอ 60% เลยดรอปเหลือ 65 กิโลวัตต์นะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด 33 นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 13-80% ค่าชาร์จทั้งหมด 306.77 บาทนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เป็นราคาหน่วยละ 6.9 บาทเฉพาะวันที่ 11-13 ตุลาคมนะครับปั๊มจุดนี้นี่มีร้านของกินน่ากินหลายร้านเลยนะครับแวะชาร์จไป300 บาทหมดค่ากินไปประมาณ60 บาทนะครับซื้อลูกชิ้นแล้วก็ซื้อน้ำกินห้องน้ำก็สะอาดมากเลยนะเป็นจุดที่ดีนะครับในการแวะชาร์จสำหรับรถที่แบตไซส์ขนาดประมาณนี้นะครับระยะวิ่งไม่เกินสัก500 กิโลเมตร NEDC ขับออกจากปั๊มมานะครับจะมีอยู่2วิธีสำหรับการกลับรถไปฝั่งนู้นวิธีแรกก็คือเรากลับเข้าไปที่เลนหลักแล้วก็วิ่งผ่านแยกไฟแดงไปก่อนนะครับไปกลับรถแล้วก็จะกลับมาติดไฟแดงอีกแป๊บหนึ่งอีกวิธีหนึ่งเนี่ยต้องเลี้ยวเข้าไปทางซ้ายทางนี้นะครับแล้วก็ไปรอไฟเขียวเพื่อจะวิ่งเลี้ยวขวานะครับนี่เดี๋ยวผมไปทางตรงแล้วก็ไปกลับรถมาอีกทีที่เราเห็นรถกำลังวิ่งมาจากทางซ้ายตอนนี้ครับก็คือเมื่อกี้ถ้าเราตรงไปเลี้ยวซ้ายเข้าไปทางนั้นนะครับกลับรถแล้วก็มารอไฟเขียวไฟแดงตรงนี้แล้วก็เลี้ยวขวาเข้ากรุงเทพนะครับนี่ผมตรงไปกลับรถแล้วก็วิ่งกลับมาทางนี้ไม่ได้ไกลมากนะครับใช้เวลาสักประมาณไม่เกิน 3-5 นาทีแต่เราได้ชาร์จแรงๆแน่นอนนี่เป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะผมวิ่งกลับมาวันนี้นะครับหันไปมองแต่ละจุดชาร์จเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีรถจอดชาร์จอยู่นะครับถ้าเรามีแอปที่มันรวมสถานีชาร์จที่ผมเปิดให้ดูตัวปลั๊ก EV เนี่ยเรารู้คร่าวๆแล้วว่าจุดชาร์จอยู่ไหนบ้างช่วงแบตเหลือเยอะๆเนี่ยเราก็เปิดคำนวณคร่าวๆดูไว้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเราขับไปถึงบริเวณไหนแบตจะเหลือสักเท่าไหร่จะได้วางแผนชาร์จถูกนะครับแต่ถ้าเราใช้งานจนเริ่มชินแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่ารถเราอ่ะมันวิ่งไปได้สักกี่กิโลเมตรแล้วก็จะต้องแวะชาร์จนะครับถ้าเพิ่งมาใช้แรกๆอาจจะคิดว่ามันต้องคอยคำนวณตลอดเวลาอันนี้มันเฉพาะครั้งแรกที่เราใช้เหมือนกับตอนนี้ผมรู้แล้วถ้าผมขับ120ตลอดเวลาเนี่ยมันแบต 1% มันจะวิ่งได้3กิโลแต่ถ้าไม่ได้ขับเร็วมากแบต 1% มันก็ได้ 4-5 กิโลเมตรเราเห็นตัวเลขแบตเราก็รู้แล้วระยะทางที่เราวิ่งไปแล้วแบตจะเหลือ 20% เนี่ยมันขับไปได้อีกประมาณกี่กิโลเมตรนะครับและถ้าเป็นเส้นทางที่เราวิ่งประจำอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นปัญหาขากลับนี่ก็เจอฝนตกหนักเหมือนกับขาไปเลยนะครับนี่เหลืออีกประมาณ190กิโลเมตรจะถึงกรุงเทพและการตั้งที่ปัดน้ำฝนนะครับมันจะมีออฟออโต้โลไฮอันนี้เป็นออโต้นะครับโลจะประมาณนี้แล้วก็ไฮเป็นประมาณนี้เลยสำหรับตำแหน่งออโต้เนี่ยเราสามารถปรับค่าได้ที่ตรงนี้นะครับลูดลงมามันจะมีด้านล่างตรงนี้ที่เขียนว่า Wiper Sensitivity ตรงนี้นะครับมันจะมีทั้งหมด4ระดับเราสามารถปรับความไวที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับแต่ว่า
สัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยขึ้นเหมือนว่าเราจะใช้ระบบช่วยขับได้ด้วยนะลองเปิดดูนะครับเฮ้ยสามารถใช้ระบบช่วยขับได้ด้วยนะครับฝนตกหนักขนาดนี้ถึงแม้ระบบเนี่ยจะไม่ได้แบบว่าแม่นมากนะตอนที่เราทดสอบการทำงานเนี่ยแต่เวลาที่ฝนตกยังใช้ได้อยู่ด้วยอ่ะนี่นะครับยังควบคุมพวงมาลัยให้อยู่นะผมเซตระยะห่างคันหน้าให้ไกลๆหน่อยดีกว่าปกติแล้วเวลาฝนตกหนักมากๆเนี่ยหลายคันไม่สามารถใช้ระบบช่วยขับได้นะครับระบบที่ช่วยให้รถอยู่กลางเลนเนี่ยคันนี้สามารถใช้ได้นะแต่เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับไอตัวระบบช่วยขับเลนเซนเตอร์ลิงของคันนี้เนี่ยบางทีก็มีชิดขวาชิดซ้ายบ้างถ้ายกมือออกแป๊บหนึ่งเนี่ยจะเตือนนะครับแต่ระบบเขายังจับเส้นเลนได้อยู่นะเนี่ยฝนตกหนักขึ้นนะครับเพิ่งขับผ่านเซ็นทรัลอยุธยามาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยในแผนที่ขึ้นเป็นสีแดงเข้มเลยนะครับน่าจะเริ่มรถติดแล้วระยะทางอีกประมาณ73กิโลเมตรนะครับจะถึงที่กรุงเทพแล้วก็บอกว่าใช้เวลาอีก1ชั่วโมง21นาทีนะครับไปถึงเนี่ยประมาณ6โมง51นาทีเราออกเดินทางมา9โมงเกือบ20นาทีนะครับถ้าถึงตามเวลาที่เขาคำนวณเนี่ยเท่ากับใช้เวลาประมาณ9ชั่วโมงครึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยคือเจอฝนตกหนักด้วยแล้วก็มาเจอรถติดช่วงใกล้ถึงกรุงเทพนะครับถ้าไม่ได้เจอรถติดแล้วก็ฝนตกหนักเนี่ยก็มีลุ้นแบบว่าต่ำกว่า9ชั่วโมงเสียดายว่ามาเจอรถติดแล้วก็ฝนตกหนักนะครับข้อดีก็คือแบตเตอรี่ที่เราชาร์จมาเนี่ยมันขับถึงแน่นอนนะครับเพราะว่าพอรถขับช้าๆรถติดเนี่ยมันก็จะไม่ใช้ไฟเยอะเท่าช่วงขับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่อีก 31% กับระยะทาง73กิโลเมตรเนี่ยมันวิ่งถึงแน่ๆครับเท่ากับวันนี้ใช้เวลาชาร์จรวมไปทั้งหมด53นาทีนะครับจุดแรกชาร์จไป20นาทีแล้วก็ที่บางจากหนองเบนอีก33นาทีตอนขาไปเนี่ยเราชาร์จ54นาทีก็จริงแต่ว่าเราชาร์จช่วงที่มันรับกำลังไฟได้สูงๆนะครับเดี๋ยวดูระยะทางนะครับระยะทางที่เราขับมาตอนนี้622กิโลเมตรมาถึงที่กรุงเทพแล้วนะครับตอนนี้อยู่ทางด่วนบริเวณคลองเตยนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมดตอนนี้685กิโลเมตรใช้เวลาไป9ชั่วโมง14นาทีก็ใกล้เคียงกับตอนที่ขับไปเลยนะครับแต่ว่าระยะทางเนี่ยน้อยกว่ากันอยู่ประมาณ8กิโลเมตรนะครับตอนขับไปถึงที่โรงแรมเนี่ยระยะทางทั้งหมด694กิโลเมตรอันนี้เราเริ่มขับจากปั๊ม PT สารพีนะครับแต่ว่าขากลับเนี่ยระยะทางมันจะเยอะกว่าขาไปนะครับเพราะว่าขาที่เราขับไปเนี่ยมันจะมีช่วงทางลัดอยู่บริเวณลำปางนะครับที่ไปออกห้างฉัตรแต่ในขากลับเนี่ยมันจะมีระยะทางมากกว่ากันอยู่บริเวณนั้นนะครับถึงแม้วันนี้เนี่ยจะเริ่มออกเดินทางจาก PT สารพีซึ่งระยะทางมันก็ลดลงมาแล้วแหละแต่มันก็ต่างกันอยู่แค่ประมาณ8กิโลเมตรเองนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 17% นะครับใกล้เคียงกับตอนที่ขับไปถึงเชียงใหม่เลยอันนั้นขับไปถึงโรงแรมแบตเหลือ 16% นะครับทีนี้ผมจะชาร์จให้มันขึ้นไปเต็ม100แล้วก็จะดูปริมาณแบตเตอรี่นะครับทีนี้เราจะเอาบวกกลับที่เราชาร์จระหว่างทางวันนี้ดูว่าใช้ปริมาณไฟไปทั้งหมดเท่าไหร่แล้วก็คำนวณดูค่าเฉลี่ยนะครับแต่มันจะเป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบหน้าตู้ซึ่งมันรวม loss ไปแล้วอันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายแบบจริงๆเลยนะครับแล้วเราก็เอาตัวเลขตรงนี้ใช้คูณกับราคาค่าชาร์จของแต่ละสถานีดูได้นะครับคือตัวค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานบนหน้าจอตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถนำมาใช้ได้เพราะว่ามันไม่ได้เป็นค่าเฉลี่ยตลอดทริปจริงๆนะครับผมขับตั้งแต่ขาไปเนี่ยก็คือพยายามไม่ให้เครื่องดับเพราะว่าตรงนี้มันจะรีเซ็ตอันนี้เนี่ยมันก็ไม่รีเซ็ตนะครับแต่ว่าค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันไม่ได้รวมตั้งแต่เราสตาร์ทเครื่องจริงๆนะมันน่าจะเป็นการคำนวณการใช้พลังงานแค่ระยะอาจจะเป็น100หรือ200กิโลเมตรสุดท้ายก็ได้นะครับตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่แค่ 13.9 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรซึ่งมันจะมีช่วงที่ผมขับรถติดๆแถวอยุธยาบางปะอินแถวนั้นด้วยนะครับคิดว่ามันน่าจะคำนวณสักหลัก100กิโลเมตรที่ผ่านมานะครับสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตรงจุดนี้มาถึงที่โลตัสสุขุมวิท50แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลองชาร์จกลับให้เป็น 100% แล้วก็จะได้ดูปริมาณไฟนะครับว่ามันทั้งหมดเท่าไหร่
ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลือ 16% นะครับเท่ากันกับตอนที่ขับไปถึงเชียงใหม่พอดีเป๊ะเลยเราก็จะเอาตัวเลขตรงนี้ไปคำนวณได้นะครับตัวปริมาณไฟที่ชาร์จกลับเข้ารถซึ่งมันเป็นแบบรวม loss แล้วด้วยนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายจริงแค่เราเอาปริมาณไฟทั้งหมดรวมกันที่ชาร์จระหว่างทางแล้วก็ถ้าจะคำนวณเนี่ยเราก็คำนวณกับค่าชาร์จของแต่ละสถานีนะครับบางที่เขาก็อาจจะ6 บาทเราก็คำนวณดูได้นะครับถ้าขับในเส้นทางอื่นแล้วเราแวะชาร์จกับตู้ที่ราคาถูกกว่ามันก็จะไม่แพงเท่ากับเวลาคำนวณกับตู้ที่ราคาประมาณ 7-8 บาทนะครับใช้เวลาทั้งหมด9 ชั่วโมง 27 นาทีต่างกันอยู่แค่12 นาทีนะครับกับขาที่ขับไปเชียงใหม่ถ่ายให้ดูบนหน้าจอนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 16% แล้วก็เวลาตอนนี้เป็น9 ชั่วโมง 28 นาทีแล้วค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่เราเห็นวิ่งอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับมันอยู่แค่ 13.8 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรเองอันนี้มันต่ำเกินไปนะครับไม่ใช่ค่าเฉลี่ยรวมทั้งทริปที่เราขับมาจากเชียงใหม่แน่ๆเนี่ยมันเขียน after start up ก็คือตั้งแต่เรา start รถนะครับผมขับมาแบบไม่ดับเครื่องเลยนะครับแต่ว่ามันต่ำมากเลยตรงนี้น่าจะเป็นสัก100 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับแล้วก็ที่ขับมานะครับ693.6 กิโลเมตรความเร็วเฉลี่ย73 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นแบบรวมตลอด9 ชั่วโมงกว่าเลยนะครับมันเลยต่ำเหลือแค่73ความเร็วที่ใช้ในช่วงแรกเนี่ยจนถึงแถวนครสวรรค์นะครับก็คือ110-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับปริมาณไฟที่จ่ายมาที่รถทั้งหมดเนี่ย 55.32 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับสำหรับชาร์จจากแบตเตอรี่ 16-100% ซึ่งเป็นปริมาณไฟที่รวม loss เข้าไปแล้วด้วยนะครับมันไม่ได้เป็นปริมาณไฟที่เข้าแบตจริงๆจะเห็นว่าจาก 16% ถึง 100% มัน 55.32 เกือบเท่าไซส์แบตเตอรี่แล้วนะครับไม่สามารถเอาอันนี้เนี่ยไปเทียบกับขนาดแบตเตอรี่ได้นะครับมันจะรวม loss ระหว่างที่ชาร์จมาที่รถนะครับทีนี้ผมคำนวณคร่าวๆแล้วนะครับเอาการชาร์จของที่นี่เนี่ยไปรวมกับการขับไปเชียงใหม่ก็จะได้เป็นตามนี้นะครับปริมาณไฟที่ใช้ทั้งหมด 132.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงค่าชาร์จไฟเนี่ยผมเอาราคาของที่นี่เหมือนกันรวมเข้าไปเลยนะครับทั้งหมดสำหรับขาไปเชียงใหม่ 1,029 บาทเพราะว่าเราชาร์จกับที่แพงๆด้วยนะครับ EV Hub ตอนหน่วยละ 8.4 บาทราคา On Peak นะครับไฟที่ใช้ไปทั้งหมด 132.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงเอามาคิดเป็นเฉลี่ยนะครับก็ 19.2 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรซึ่งตัวเลขนี้เนี่ยมันจะสูงกว่าการใช้งานจริงนะครับเพราะว่าอันนี้รวม loss เข้าไปแล้วแต่เอามาคำนวณเป็นค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรได้นะครับก็จะอยู่ที่ 1.48 บาทต่อกิโลเมตรขาขับไปเนี่ยใช้ความเร็วสูงนะครับแล้วก็เป็นการขับขึ้นเขาด้วยบรรทุกน้ำหนักเหมือนนั่งเต็มคันด้วยนะครับคราวนี้มาดูที่ขากลับนะครับแวะชาร์จระหว่างทางไปทั้งหมด2 ครั้งแล้วก็มาชาร์จที่ Outer Rim ที่โลตัสนี้นะครับจากแบตเตอรี่ 16-100% รวมราคาชาร์จทั้งหมดนะครับ851 บาทใช้ไฟไปแค่120 กิโลวัตต์ชั่วโมงขากลับเนี่ยทั้งที่ช่วงแรกใช้ความเร็วสูงเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นการขับลงจากภาคเหนือลงมาภาคกลางนะครับการใช้พลังงานเนี่ยก็ไม่เยอะเท่ากับขาไปแล้วก็ช่วงท้ายขับที่ความเร็วไม่ได้สูงเพราะว่าฝนตกหนักแล้วก็รถติดนะครับใช้ไฟต่างกันอยู่ประมาณ12 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับค่าชาร์จรวม851 บาทคิดออกมาเป็นเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับอยู่ที่ 17.3 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100 กิโลเมตรตัวเลขที่รถใช้จริงเนี่ยมันก็จะต้องต่ำกว่านี้ลงไปอีกนะครับและค่าไฟต่อกิโลเมตรนะครับอยู่ที่ 1.22 บาทต่อกิโลเมตรอันนี้มันเป็นการเดินทางต่างจังหวัดนะครับค่าชาร์จเนี่ยมันก็จะแพงหน่วยละ 6.9 ถึง 7.5 บาทถ้าเราชาร์จบ้านนะครับค่าไฟบ้านมันก็ประมาณ 4-5 บาทหรือใครมีมิเตอร์ TOU ก็ถูกกว่านั้นลงไปอีกนะครับการขับเดินทางใช้งานในชีวิตประจำวันหรือว่าขับไม่เกินระยะที่รถสามารถวิ่งได้และกลับมาชาร์จที่บ้านเนี่ยมันก็จะถูกกว่านี้นะครับสรุปสำหรับ Jeku 5 EV ที่ได้ทดสอบให้ดูทั้ง2คลิปนะครับในคลิปแรกที่ทดสอบเรื่องการใช้พลังงานรวมถึงการชาร์จแบตอันนั้นที่ผมทดสอบให้ดูเป็นการดูเลยนะครับว่าที่ความเร็วต่างๆแบตเตอรี่ 1% ขับได้ระยะทางเท่าไหร่พอเอามาเทียบกับคราวนี้ที่ผมขับไปเชียงใหม่เนี่ยก็ใกล้เคียงเลยนะครับถ้าขับความเร็วใกล้ๆ120หรือ120เป็นหลักเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันก็วิ่งได้สักประมาณ3 กิโลเมตรถ้าช้ากว่านั้นหน่อยสักความเร็ว100แบตเตอรี่ 1% ก็ได้สัก4หรือว่าถ้าขับ80เลยแบตเตอรี่ 1% ก็วิ่งได้สัก
5 กิโลเมตรนะครับเราสามารถเอาตัวเลขตรงนี้เนี่ยมาประเมินคร่าวๆเวลาที่ขับทางไกลได้นะครับและในเรื่องการชาร์จเนี่ยเรียกว่าการชาร์จของคันนี้ทำได้ดีนะครับแบตเตอรี่รักษาอุณหภูมิได้ดีระหว่างชาร์จคราวนี้เนี่ยขับใช้งานจริงแล้วก็ชาร์จแต่ละครั้งเนี่ยก็ตามนั้นเลยนะครับได้ตามกราฟการชาร์จที่ผมได้ทดสอบให้ดูในคลิปแรกนะครับถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวเดินทางไกลระดับ700กิโลเมตรใช้เวลาแวะชาร์จไม่ถึงชั่วโมงนะครับหรือว่าถ้าไม่ต้องรีบชาร์จแบบที่ผมทดสอบให้ดูนะครับระหว่างการเดินทางเนี่ยเลือกชาร์จเฉพาะช่วงที่รถรับได้กำลังไฟแรงๆผมว่าชาร์จแบบชิลๆก็เต็มที่ไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับสำหรับการเดินทางระยะประมาณ700กิโลเมตรแบบนี้แต่ถ้าเป็นการเดินทางสัก500กิโลเมตรเนี่ยเราแวะชาร์จครึ่งชั่วโมงก็พอแล้วนะครับครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะวิ่งได้มากกว่า500กิโลเมตรอีกนะครับถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วสูงมากในส่วนการทดสอบขึ้นเขาก็ทำได้ดีเลยนะครับบรรทุกน้ำหนักมาเหมือนนั่งเต็มคันพละกำลังนี่เหลือเลยก็มีในส่วนของระบบ ESC นะครับที่ได้ทดสอบให้ดูว่ามันทำงานบ่อยมากพอระบบนี้ทำงานมันก็จะตัดกำลังไปช่วงที่เราขึ้นชันๆแล้วก็โค้งหักศอกนะครับรวมถึงขาลงก็เหมือนกันระบบนี้เนี่ยทำงานบ่อยจนต้องปิดไปนะครับแล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือระบบรีเจนในช่วงที่ลงเขาของคันนี้นี่ไม่เหมือนกับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆที่ทดสอบมานะครับพวกนั้นเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้รีเจนเป็นหลักและใช้เบรกนิดหน่อยแต่คันนี้เนี่ยใช้เบรกเป็นหลักนะครับแล้วเอารีเจนมาช่วยยังดีนะครับที่เราได้ลองทดสอบดูว่าการทำงานเนี่ยเป็นแบบไหนผมก็ไม่แน่ใจนะว่าในซอฟต์แวร์ที่เขาส่งมอบให้ลูกค้าแล้วอ่ะอันนั้นยังจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ในซอฟต์แวร์ที่ได้นำมาทดสอบให้ดูเนี่ยมันการทำงานเป็นแบบนี้นะครับรวมถึงเรื่องซอฟต์แวร์เนี่ยล่าสุดนะครับณวันที่ผมเอารถมาทดสอบเนี่ยเห็นว่ารถลูกค้าเนี่ยสามารถชาร์จได้กำลังไฟระดับ120ถึง130กิโลวัตต์เลยถ้ามันได้แบบนี้จริงๆก็ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับเดิมทีที่ได้เกือบ100กิโลวัตต์เนี่ยก็ถือว่าชาร์จเร็วอยู่แล้วถ้ามันสามารถอัพซอฟต์แวร์เป็นตัวล่าสุดแล้วรับได้ระดับ120เนี่ยคันนี้ยิ่งใช้เวลาในการเดินทางน้อยลงนะครับอาจจะต้องรอในอนาคตที่จุดชาร์จเริ่มพร้อมมากกว่านี้นะครับจริงๆตอนนี้ในเส้นทางเหนือถ้าไม่ได้เป็นช่วงวันหยุดยาวหรือเทศกาลแบบที่เราเดินทางกันคราวนี้นะครับที่มีรถชาร์จเยอะเนี่ยผมว่าเดินทางขึ้นเหนือเนี่ยสบายๆเลยนะครับจุดชาร์จถือว่าเยอะมากแล้วก็ในการเดินทางจริงถ้าเราเดินทางหลายๆคนเนี่ยมันจะมีการแวะพักบ่อยกว่านี้นะครับเวลารวมในการเดินทางเนี่ยมันก็จะอยู่สักประมาณ9ถึง10ชั่วโมงแบบนี้นะครับถ้าจะเดินทางแบบทำเวลาจริงๆเนี่ยมันต้องเดินทางคนเดียวแล้วก็แวะแป๊บเดียวแล้วก็เดินทางต่อนะครับอีกจุดหนึ่งที่ชอบเลยของคันนี้ก็คือไฟหน้านะครับไฟหน้าเขาสว่างดีมากเลยนะในรถราคานี้นะผมว่าคันนี้น่าจะสว่างสุดแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเองนะไฟหน้าสว่างดีเรื่องของแอร์ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับถ้าเป็นช่วงแดดร้อนๆเนี่ยแอร์ก็เรียกว่าพอสู้แดดได้แต่ดีตรงที่ให้เบาะลมเย็นมานะครับคือคันที่นำมาทดสอบเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือไม่มีติดฟิล์มมาด้วยแหละมันก็ทำให้ความร้อนเข้ามาอีกข้อดีหนึ่งก็คือหลังคานะครับมีม่านบังแดดมาให้ด้วยมันก็ช่วยให้ใช้งานในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้ร้อนบริเวณศีรษะมากนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าโอเคเลยในส่วนของเบาะนะครับเบาะของคันนี้จะเป็นแบบออกแนวแน่นๆนะมันก็ดีตรงที่ว่านั่งนานๆมันไม่ค่อยปวดหลังนะครับแต่ว่าก็อาจจะไม่สบายไปเลยเพราะว่ามันจะมีความแน่นอยู่รวมกับช่วงล่างของคันนี้ที่เซ็ตมาแบบแน่นๆเฟิร์มๆนะครับข้อดีก็คือช่วงที่ขับเข้าโค้งเส้นทางขับไปอ่างขางคันนี้ทำได้ดีเลยนะครับอันนี้คือพูดในคอนดิชันที่แบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วยนะครับหลายๆคันผมก็บรรทุกน้ำหนักเหมือนกันนะแต่คันนี้เนี่ยทำได้ดีเลยนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ